วัดพรหมมงคลตาล้ออยู่ฝั่งตังอำเภอดอยลอจังหวัดเชียงใหม่ฝั่งตังปุ้นก็เป็นป่าซางเป็นบ้านห้องนะเลาะริมน้ำเลาะลำน้ำไปพี่น้องทางป่าซางบ้านห้องวันนี้ก็จะมาร่วมการส่งน้ำพระสารีริกธาตุประจำปีที่วัดพรหมมงคลตาล้อนี่ทุกปีเพื่อนก็จะมากันนักกันหลายปีนี้ก็คงจะมากันนักกันหลายเหมือนเดิมเพราะว่ามันมีงานที่จะต้องแสดงความยินดีต่อครูบาอาจารย์ที่เป็นสมภารเจ้าอาวาสองค์ใหม่ได้รับการแต่งตั้งหลังจากที่ทดลองงานมาร่วม2 ปีสถานพระสงฆ์ก็มีทดลองงานเหมือนกันนะมาอยู่ปุ๊บจะเป็นเจ้าอาวาสเลยนั้นบางเตื้อคณะสงฆ์คุณก็พอก่อนพระรูปนี้พระตนนี้มีความมั่นคงในศาสนาก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญาอาจสามารถทำกิจการคณะสงฆ์เพื่อเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก่อนเปิดขอพิจารณาดูท่านอาจารย์วันใหม่มาพิสูจน์ตัวเองอยู่ที่วัดพรหมมงคลตาล้อนีในฐานะรักษาการเจ้าอาวาสมาร่วม2 ปีเนาะทางหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดและคณะเจ้าคณะปกครองเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอส่งไปถึงเจ้าคณะจังหวัดก็ได้มีมติมีความหันชอบแต่งตั้งมาเป็นสมภารเจ้าอาวาสที่วัดพรหมมงคลตาล้อวันนี้ก็จะเป็นการทำบุญฉลองสมโภชคือกับท่านอาจารย์พระอธิวัตรวรยาโนหรือว่าท่านอาจารย์วันใหม่ที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายรู้จักดีไปช่วยกันช่วยงานครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวบอกว่ามีงานอยู่ที่ไหนเนาะตั้งเชียงใหม่ตั้งเชียงรายตั้งลำปางก็มีไปช่วยการช่วยงานของครูบาอาจารย์มาโดยตลอดอาตมาภาพก็ได้ร่วมงานกับท่านอาจารย์วันใหม่มาโดยตลอดก็ได้รู้จักมักคุ้นกันเป็นปีเป็นน้องกันวันนี้เป็นมีงานมีกิจมีทานก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางท่านอาจารย์วันใหม่ศรัทธาพี่น้องที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองโอ้ท่านอาจารย์อีแม่หู้จักเปิ่นเหมือนกันแต่บอกหู้ข่าวว่าเปิ่นจะทำพิธีฉลองสมโภชอย่างในวันนี้ก็เลยก็เลยอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลโดยใจเนี้ยยังได้นะก็สามารถโทรมาจากกันได้เนอะเดี๋ยวจะได้ขอเลขที่บัญชีของวัดพรหมมงคลตาล้อของท่านอาจารย์พระอธิวัตรวรยาโนได้แจ้งให้กับศรัทธาญาติโยมได้รับทราบถ้าหากอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลนะบางครั้งบางทีการงานอย่างนี้นะก็เก่งอกเก่งใจมาได้บอกกล่าวมาได้ส่งคัดมาได้ส่งบัตรไปเชิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแต่ก็ได้อยากจะให้ศรัทธาญาติโยมได้มาได้มาร่วมบุญร่วมกุศลมาส่งน้ำพระสารีริกธาตุด้วยกันสารีริกธาตุนะศรัทธาบรรจุไว้ที่พระธาตุองค์เล็กอยู่ต่อไปอนาคตไปหน้าก็จะได้แปลงพระธาตุเจดีย์ที่ใหญ่เหมาะสมกับวัดพรหมมงคลตาล้อซึ่งเป็นน้ำที่หลวงปู่ได้มอบไว้ให้กับได้มอบไว้ให้กับศรัทธาพี่น้องพรหมมงคลตาล้อเอาชื่อหลวงปู่เอาราชทินนามหลวงปู่ที่ได้รับการแต่งตั้งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในที่พระพรหมมงคลเอามาเป็นนามของวัดโดยเพื่อเป็นมังคละเป็นมงคลกับวัดกับวาเนาะตอนนี้ศรัทธาพี่น้องวัดพรหมมงคลก็ช่วยกันเตรียมสถานที่อันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ว่าเฮามาตั้งมาเลี้ยงเอาอย่างไว้จัดกันไว้วันนี้เอามาเพิ่มเติมเอามาตั้งเอามาเติมมาเตรียมแหมเพราะจะมีพี่น้องถึงท้องถิ่นเนาะผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรผู้ช่วยตลอดถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ
แล้วก็ส่วนราชการต่างๆที่ได้ทำงานร่วมกับท่านอาจารย์วันใหม่มาโดยตลอดก็จะมาแสดงความยินดีโดยมาร่วมประเพณีส่งน้ำพระธาตุประจำปีที่วัดพรหมมงคลของเฮาที่นี่โดยเนอะตอนนี้อากาศที่เชียงใหม่ก็เย็นอ้อยส้อยสถาท่านนั่งบาดายนี่ก็หนาวเลยละเนาะแต่ว่าถ้าเตียวไปเตียวมาเนี่ยการก็สีจะอุ่นอยู่มาหันเปิ่นทำการทำงานแล้วก็นึกโอ้ถ้าใครใดไปไว้ที่วัดบรรพตสถิตกำเนาะศรัทธาหมู่นี้นะ ที่วัดบรรพตสถิตบ่มีศรัทธาแบบอัน ที่บ้านเฮาเนาะศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายส่วนใหญ่เพิ่นก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านจัดสรรสมัยก่อนเนาะหมู่บ้านที่เป็นคนเพิ่นมาจากต่างที่ต่างถิ่นมาได้เป็นคนที่ฮั่นโดยกำเนิดวัดที่ฮั่นก็จึงเป็นลักษณะเป็นวัดป่าเป็นวัดตั้งใหม่เป็นวัดป่าบ่มีชุมชนที่เปิ้นขวนขวายสร้างนะเป็นวัดที่มีผลเลี้ยงเอียงคำเปิดบริจาคสถานที่มีครูบาอาจารย์ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นแต่ก็เป็นวัดที่มีประโยชน์เป็นวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่4จังหวัดลำปางศรัทธาญาติโยมก็มาจากหลายที่หลายแห่งที่เปิดมาช่วยการช่วยงานแต่อย่างบ้านเฮานี่ศรัทธาบ้านเฮาล้วนๆเนาะ เป็นคณะทำงานเป็นพ่อน้อยพ่อนานพ่ออาจารย์เป็นผู้ช่วยเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยเพิ่นก็เป็นมีหน้าที่ในการที่จะบูรณะดูแลวัดวาอารามเป็นพลังคือกับวัดวาในการพัฒนาก็ยังมีแห่มหลายอย่างอยู่เนอะศรัทธาพี่น้องวัดพรหมมงคลตาล้อต่อไปตั้งหน้านี่ก็ได้ทราบว่าเพิ่นจะวางศิลาฤกษ์สร้างวิหารเนาะวิหารแล้วก็จะสร้างศาลาการประเรียนศาลาการประเรียนก็จะมีโยมอุปถากอุปถัมภ์ถ้าลงตัวมาได้ก็จะได้เริ่มก่อร่างสร้างแปลงตอนร่างสร้างศาลาการประเรียนแล้วก็จะเริ่มสร้างโบสถ์สร้างวิหารตามแบบเบาของโบราณล้านนาวัดจะต้องมีโบสถ์มีวิหารมีศาลาการประเรียนมีธาตุเจดีย์มีศาลาลายต่างๆเนาะจะทางคือมันสมเกียรติสมที่หลวงปู่พระพรหมหลวงปู่พรหมมงคลหรือว่าหลวงปู่ทองสิริบังคโลได้มอบชื่อไว้ให้กับศรัทธาญาติโยมเป็นบังคละเป็นมงคลวัดนี้จะต้องเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองไปตั้งหน้าศรัทธาก็อยู่ที่ศรัทธาพี่น้องเจ้าบ้านเฮาตัวและก็ครูบาอาจารย์ที่มารับภาระธุระทางศาสนามาเป็นสมภารเจ้าอาวาสที่นี่จะได้ช่วยกันพอคอยดูแลเนาะก็ความสมัครสมานสามัคคีคือสิ่งที่จะสร้างความเจริญมาสู่วัดวาอารามวัดวาอารามเป็นอารามเป็นที่สบายใจเป็นที่พบปะของพี่น้องชาวบ้านพุทธศาสนิกชนเป็นสถานที่ที่ศรัทธาญาติโยมจะได้มาอาบน้ำฟังธรรมมาฮื้อทานมารักษาศีลมาปฏิบัติกิจจิตตภาวนาคือเกิดความสุขสงบลมเย็นสะอาดสว่างสงบเพราะฉะนั้นวัดก็เท่ากับว่าเป็นเหมือนกับศูนย์กลางเหมือนกับเป็นหัวใจของหมู่บ้านเฮาอยู่ในกันในหมู่บ้านก็เป็นครอบครัวเป็นครอบครัวเนาะแล้วก็เฮามีวัดเป็นสถานที่ที่รวมศูนย์รวมครับครอบครัวของเฮาทุกคนวัดถ้าเป็นเปรียบเสมือนบ้านก็เป็นบ้านหลังใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่ของหมู่เฮาวัดก็เป็นของทุกคนในหมู่บ้านในชุมชนบ่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งที่สำคัญนั้นก็คือเป็นวัดนี้เป็นของพระพุทธศาสนาถวายไว้ในพระพุทธศาสนาใครจะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็บ่ได้สถานถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเมื่อยกขึ้นเป็นวัดแล้วนะที่ดินของวัดก็อยู่ใน
อยู่ในสำนักงานพระพุทธศาสนาอยู่ในกรมศาสนาเป็นทรัพย์สมบัติของศาสนาทุกอย่างทุกประการที่เขาสร้างก็จะอยู่ตรงนั้นเหมือนกันหมดสถานที่นี้เขาก็ร่วมกันสร้างร่วมกันแปลงมาเมินมานานแล้วเนาะก็จะมีอย่างแหมหลายอย่างที่จะสร้างจะทำต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคีและที่สำคัญอาศัยพลังบุญจากพี่น้องของเราครอบครัวคลื่นสีขาวของเราเนอะโอกาสดังหน้าถ้ามีการสร้างการแปลงก็ร่างสร้างแปลงยังศาลาการประเรียนก็ดีโบสถ์ก็ดีวิหารก็ดีเจดีย์ที่จะสร้างแหมนะก็คงจะเพิ่มบุญของพี่น้องศรัทธาญาติโยมคลื่นสีขาวของเรามาช่วยเหลือเติมกันอาจารย์วันใหม่หรือว่าพระอธิวัตรวรยาโนท่านอาจารย์ก็มีงานคลื่นสีขาวนี่ทุกงานเปิดจะต้องไปช่วยเหลือในนามของครอบครัวคลื่นสีขาววันนี้ตั้งครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวก็จะมากันหลายคนหลายท่านเนอะโดยเฉพาะในพื้นที่นี้ก็จะมีท่านพระครูกัลยาณประโมทท่านพระครูสาธิตสารคุณท่านพระครูสังวรศรีราภิลักษณ์ท่านพระครูวรธรรมนาถ ที่อยู่ในพื้นที่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินหรือว่าหลวงปู่ดอยเนาะก็จะได้ทราบว่าหลวงปู่ก็จะมาร่วมงานตัวเนอะศรัทธาญาติโยมที่ใครได้ปฏิทินของหลวงปู่วัดหม่อนจอมพอพระครูปฏิภาณธรรมทินก็มาได้เนอะศรัทธามาหาที่งานเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ที่ดูแลเรื่องของปฏิทินเพื่อนก็จะดูแลจัดการเพื่อสำหรับปฏิทินของหลวงปู่นั้นปูจาเอาเล่มละ40เนอะศรัทธาต้นทุนก็สูงเนาะเพราะหลวงปู่เปิ่นพิมพ์โดยกระดาษดีกระดาษปกปฏิทินนี่เปิ่นพิมพ์อย่างดีราคากะพิมพ์ราคากะกระดาษก็แพงศรัทธากำไรคงจะมีสักเล็กน้อยเนาะกำไรก็สักเล็กน้อยอันนั้นหลวงปู่ก็จะเอาไปพัฒนาวัดม่อนจอมพอซึ่งมีพระธาตุสำคัญพระธาตุจอมพอเป็นหนึ่งในพระธาตุเก่าจอมของจังหวัดเชียงรายหลวงปู่ก็จะได้นำไปพัฒนาวัดวาอารามของเปิ้นศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายก็ได้ฟังน้ำฟังธรรมจากหลวงปู่ก็อยากจะให้ศรัทธาญาติโยมได้หันว่าทีมงานคลื่นสีขาวมีไฟพ่องจะได้จะได้ก็เปิ้นก็ถ่ายรูปมีภาพของครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวอยู่ในปฏิทินท่านอยู่ในปฏิทินครบถ้วนบริบูรณ์สถานครบถ้วนหมด30 กว่ารูปปีนี้ศรัทธาญาติโยมมีพ่ออีแม่ไผยังบ่มีปฏิทินล้านนากำเตือก็รอเนอะถ้าหลวงปู่มาเข้าไปหาก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าจุดที่เพิ่นเอาปฏิทินมาอยู่ที่ไหนตั้งใดเขาก็จะได้ไปปู่จาเอากับหลวงปู่เป็นการช่วยหลวงปู่ด้วยเนอะหลวงช่วยการพัฒนายังพระธาตุจอมพอคือเป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในพื้นที่ของอำเภอเวียงปะเป้าจังหวัดเชียงรายตอนนี้ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูสมุชัยวัฒนาคเสโนหรือว่าตุลุงยองตะกี้หันเดินทางมาถึงงานแล้วคงจะประสานงานกับคนที่อยู่ตั้งสถานที่ต่างๆอยู่เนาะปูจาตะกี้หันโทรศัพท์อยู่ กำเดียวถ้าพร้อมแล้วก็จะได้ฮือเปิ้นมาเป็นโฆษกเป็นประชาสัมพันธ์ในงานนี้ตุลุงเป็นคนที่เป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะในการการจาโดยเฉพาะเป็นโฆษกเป็นว่าเป็นโฆษกที่เวลาตุลุงอย่างก็มีคนใครให้ใครหอมวันนี้เพิ่นก็มาแล้วเนาะได้การนิมนต์ของท่านอาจารย์พระอธิวัตรวรยาโนนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้มา
เป็นเป็นประธานในด้านการประชาสัมพันธ์วันนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อก็จะได้เดินทางมาเป็นประธานสงฆ์พร้อมกับเจ้าคณะตำบลในพื้นที่อำเภอดอยหล่อของเขาทุกตำบลที่ใดกราบนิมนต์เมตตามาเป็นสงฆ์พิธี9 โมงก็จะเดินทางมาถึงที่นี่เนาะตอนนี้ก็7 โมงปลาย8เกิดใกล้จะ8 นาฬิกาแล้วสถานที่ต่างๆก็เตรียมใกล้จะเสร็จสิ้นทัศถานต้องขอบคุณสำหรับทางพี่น้องหมู่เฮาเนอะท่านผู้ช่วยปกแก่วัดตลอดถึงพี่น้องชาวบ้านทุกคนทุกท่านวันนี้เสียสละการงานที่นี่เพิ่นมีอาชีพในการทำสวนนะทำสวนทำสวนบะม่วงสวนลำไยบางคนก่อนฝังไปหื้อน้ำบะลำไยตั้งแต่เจ้าแล้วก็ตอนนี้ได้มาช่วยเตรียมงานที่วัดพรหมมงคลตาล้อของเฮาที่นี่ก็เพื่อจะให้งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีเวลาวัดมีงานก็ต้องอาศัยกำลังจากพี่น้องชาวบ้านมาช่วยกันเก็บโต๊ะเก็บตั้งโต๊ะจัดเก้าอี้จัดพิธีต่างๆถ้าบ่มีศรัทธาญาติโยมมาช่วยกันก่อนนักหนาสมภารเจ้าอาวาสมีองค์เดียวศรัทธาจะมาทำคนเดียวก็คงบ่ไหวนะก็ต้องอาศัยศรัทธาพี่น้องมาช่วยกันตลาดร้านค้าปกติจะมีการค้าการขายที่ตลาดวันนี้จะก็พักเหี่ยววันหนึ่งช่วยกันเพียวพัดตลาดปิ่นจะลีนโต๊ะที่ขายของมาเป็นโต๊ะที่เป็นโต๊ะของโรงทานนี่สถานวัดของเราก็สะดวกสบายไปอย่างหนึ่งเนาะมีตลาดอยู่หน้าวัดครูบาอาจารย์บิณฑบาตสบายนะบิณฑบาตหมู่บ้านปิกมาตลาดเปิดก็ใส่บาตรแฮมก็พอจุดดูแลลูกศิษย์ลูกหาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่อยู่ในวัดในวาที่นี่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวบ้านที่อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าร่วมการพัฒนาวัดวาอารามของเราเนาะก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมกันวันนี้ก็จะเป็นงานใหญ่ของเราอีกวันหนึ่งเป็นงานประจำปีทุกปีเป็นงานที่เราเตรียมการกันมาทุกปีเนอะสถานงานส่งน้ำพระธาตุประเพณีเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาเมื่อนานแล้วประเพณีส่งน้ำพระธาตุวัดพรหมพระสารีริกธาตุวัดพรหมมงคลตาล้อทำทุกปีนะวันนี้ตรงกับวันที่5เดือนมกราก็ถือว่าเป็นศักราชใหม่เริ่มต้นเราได้ทำบุญทำกุศลในส่วนนี้นะก็เป็นสิริมังคละคือกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมพี่น้องในหมู่บ้านในชุมชนของเราบ้านพรหมมงคลบ้านท่าล้อนะก็จะได้มีเป็นสิริมงคลกับบ้านกับจองของเขาวันนี้เพิ่นจะสืบชะตาหลวงตัวนะสถานก็ได้โยงได้ไปบ้านไปจองของสถานทั่วไปหมดละไปถึงสดบันเหนือสดบันใต้เนาะเข้าไปทุกซอกทุกซอยเป็นสิริบังคละเป็นมงคลกับบ้านกับจองปีที่ผ่านมา ก็ได้ทำแบบนี้ปีนี้ก็ทำเพิ่มไปเนาะสถานทำทุกปีความเป็นมังคละเป็นมงคลก็จะได้เกิดขึ้นกับตนกับตัวศรัทธาญาติโยมกับบ้านกับจองของเราทุกปีจะได้มีสิริมงคลจะได้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายต่างๆมีความสำคัญศรัทธาการที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งเป็นบทเป็นมนต์ที่พรรณนาถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระสังฆเจ้านะคุณพระอรหันตเจ้าทั้งหลายนำมาสวดมนต์นำมาเป็นบัพพระพรหมเป็นน้ำพระพุทธมนต์คือกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้หลังจากที่เปิดสวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะส่งน้ำพระธาตุเรียบร้อยศรัทธาญาติโยมก็จะไปลืมขอน้ำมนต์ไปตัวเนอะ
น้ำมนต์เปิ่นมนต์น้ำใส่โอ่งใส่ไหอันใหญ่ๆไว้เอาเฮยอีพ่ออีแม่ทั้งหลายนำไปประพรมที่บ้านก็จะได้อยู่ดีมีสุขปราศจากอย่างสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทำกันทุกปีแบบนี้เป็นประเพณีที่สืบทอดสืบต่อกันมาก็ขอขอบคุณเนาะกับศรัทธาทุกคนทุกท่านที่เราได้ช่วยกันเตรียมการเตรียมงานเตรียมกันมาหลายวันแล้วศรัทธาแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่พิธีทางศาสนาในเวลา 9 โมง 10 โมงเป็นต้นไปพิธีวันนี้เจริญพระพุทธมนต์เสริมโหราชตาก็ประมาณ 9 โมง 45 นาทีส่งน้ำพระธาตุก็ประมาณเสร็จแล้วเจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยก็จะเป็นประเพณีส่งน้ำพระธาตุแล้วก็ตั้งพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าวันนี้ก็จะมีการมอบตราตั้งเจ้าอาวาสวัดพรหมมงคลตาล้อกับท่านพระอธิวัตรวรยโนทุกปีวันใหม่ของเราแบบเป็นทางการโดยหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอดอยหลอกโดยบัญชาโดยมอบหมายของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระเทพมังคลาจารย์ได้มอบหมายหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เป็นผู้ได้มอบตราตั้งให้กับท่านพระอธิการอธิวัตรวรยาโนวันนี้เขาก็จะได้เจ้าอาวาสสมภารเจ้าอาวาสที่ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามที่ตั้งคณะสงฆ์ได้มอบหมายได้แต่งตั้งได้มอบตราตั้งมาถ้าจะทำหน้าที่สมบูรณ์แบบถ้าเป็นรักษาการก็ทำงานได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นสมภารเจ้าอาวาสสามารถลงนามในหนังสืออย่างต่างๆของวัดวาอารามของเราได้ศรัทธาตอนนี้เราก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วท่านอาจารย์วันใหม่พระอธิวัตรวรยานโนได้เป็นสมภารเจ้าอาวาสของวัดพรหมมงคลตาล้อจะได้ปาศรัทธาญาติโยมจะได้นำศรัทธาญาติโยมพัฒนาวัดวาอารามของเราต่อไปศาลาการประเรียนก็รออยู่เนอะศาลาการประเรียนโบสถ์วิหารแล้วก็เจดีย์หลายอย่างใจเวลาแห่งประมาณสัก10 ปีตั้งหน้าพุทธศาสนาสิ่งต่างๆที่คิดไว้ที่วางแผนกันไว้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปโดยลำดับไปตามลำดับทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจใจเป็นสภาพถึงก่อนใจเป็นใจประเสริฐที่สุดมโนพุพังขมามโนธรรมามโนเศรษฐามโนมายามนัสสาเจปทุเถนะภาสติวากโลติวาสถาจะคิดจะอย่างจะคิดจะทำจะพูดทุกอย่างอยู่ที่ใจแล้วก็การพัฒนาวัดวาอารามก็เช่นเดียวกันอยู่ที่ใจของศรัทธาญาติโยมอยู่ที่ใจของสมภารเจ้าอาวาสถ้าเขามีใจในการพัฒนาจะสร้างความเจริญให้กับวัดกับวามีความตั้งใจที่นิดเดียวที่พร้อมเพรียงกันการก่อร่างสร้างแปลงอย่างต่างๆก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยลำดับตามลำดับอาตมามีความเชื่อมั่นว่าที่วัดพรหมมงคลตาล้อนี้หันความสมัครสมานสามัคคีของศรัทธาญาติโยมแล้วเป็นเรื่องใบยากที่จะพัฒนาเพื่อเจริญรุ่งเรืองต่อไปตั้งหน้าและมีความเชื่อมั่นว่าบารมีธรรมของหลวงปู่แม้หลวงปู่จะละสังขารจากหมู่เฮาไปแล้วแต่คุณธรรมคุณงามความดี
บารมีธรรมของหลวงปู่ก็ยังปกปักรักษาเป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาญาติโยมเป็นสิ่งที่จะเหนี่ยวนำคนใจบุญสุนทรทานทั้งหลายมาช่วยพัฒนาวัดวาอารามอันเป็นชื่อนามของหลวงปู่พรหมมงคลท่าล้อเนาะได้พัฒนาเจริญรุ่งเรืองต่อไปทุลุงมาแล้วก็กราบนิมนต์ทุลุงเน้อศรัทธาต่างบ้านอยากจะพบปะอยากจะฟังเสียงทุลุงเนาะทุลุงซึ่งเป็นโฆษกตัวจริงมาถึงแล้วกับถวายความเคารพทุลุงครับไอ้เบิ่มไปห้าปุ่นบ่ป้าทุลุงกะทุลุงโอ้สาธุขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอแนบใต้ไว้สาถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนาะกุศลกุองค์แสดงความนับถือท่านอาจารย์อธิวัตรวรยาโนว่าที่เจ้าอาวาส วันนี้ก็จะได้รับตำแหน่งและก็แสดงความนับถืออาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยแล้วก็ทีมงานของวัดไฟเห็นลูกเนนเขาได้มาถ่ายทอดงานมี2 งานวันนี้นะญาติโยมงานส่งน้ำประทาตประจำปีของวัดพรหมมงคลต้านล้อเฮาแล้วก็งานฉลองกาตั้งเจ้าอาวาสวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีต้อนรับปี 2568 โดยคณะส่งไปในซึ่งวันนี้เมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจันทร์นันเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยน้อยจะได้มีสมณะเมตตามาเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยคณะพระสงฆ์ทางไปในไปนอกก็หันพี่น้องศรัทธาญาติโยมตั้งล้อเฮาปอบบ้านแม่บ้านช่วยกันเนาะมีพ่อหลวงวิชัยจอมใจตระกูลพ่อหลวงบ้านท่านผู้ช่วยแล้วก็อบต.คณะแม่บ้านตอนนี้ก็มีป้อมมอยเนี่ยป้อมมอยโยตาเป็นคนเฒ่าคนแก่จัดงานมาได้2-3 วันละอีหลงจนมาถึงที่นี่แบ่งซุ้มจัดตาไว้ถึง2 ซุ้มด้วยกันจะได้สืบจัดตาท่านเจ้าอาวาสโดยคณะศรัทธาพร้อมกันถึงบ้านถึงวัดโยงสายไปหมดทางในบ้านก็เช่นเดียวกันแล้วก็ศรัทธาที่มาสืบจัดตาหน้างานโดยเนาะเพิ่นแปลงโขงจัดตาแปลงได้ย้อยลงมากันโมดเนอะศรัทธาดังนั้นก็คณะศรัทธาเฮาเนอะตอนนี้ก็ฝ่ายมาตัวน้อยในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์เจริญพรเอาเลยเดียวจะได้ยอบยั้งเสียงกันเนอะทางคณะท่านอบต.จะได้ประกาศเสียงตามสายคำพี่นานสต็อปกันเนอะ
อ
รอขอพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณวัดนะคะได้ยินเสียงนี้มากินข้าวกันเนอะมาตั้งหลังโฮงครัวด้วยนะเจ้ากินข้าวนะเจ้า
เทค1 2 3เจริญพรกับศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมตอนนี้ก็เจริญพรตอนขวายมาหน่อยเวลาเดี๋ยวนี้ก็8 โมงป่ายแล้วเนาะวันนี้นะตอนนี้ทางวัดพรหมมงคลต้าล้อทางคณะศรัทธาพี่น้องเจ้าบ้านก็กำลังมาเนาะเดินทางมาถึงวันนี้เป็นวันมงคลของคณะศรัทธาพรหมมงคลต้าล้อจะมีอยู่2 งานโดยกันงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุประจำปีแล้วก็งานฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสของวัดในวันนี้นะฮะก็จะมีสืบชะตาหลวงโดยมีพิธีสงฆ์คณะพระสงฆ์9 รูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายและแวกใกล้เคียงหลังจากที่กินข้าวน้ำข้าวไงกันแล้วนะก็เจริญพรมาพบมาปะมาร่วมการทำบุญในการกินการทานกันในวันนี้ซึ่งก็จะมีพิธีการในเวลา9 โมง29เนี่ยนะอาจจะคาดเคลื่อนไปพ้องเพราะว่าเวลาไทยนี้ก็เอามันพร้อมว่าเนาะอาจจะมีการสืบชะตาเพื่อความเป็นสิริเป็นมังคละเป็นมงคลกับตนกับตัวของคณะพี่น้องเจ้าบ้านโดยถึงวัดถึงบ้านพร้อมด้วยตังตุพี่หลวงสมปานเจ้าวัดใหม่เฮาท่านอธิวัตรนะท่านอธิวัตรวรยาโนหรือว่าตุพี่วันใหม่ซึ่งก็จะได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดพรหมมงคลต้าล้อจากนั้นก็ไปจะมาแสดงมุทิตาจิตก็ดีแสดงความชื่นชมยินดีกับท่านเจ้าอาวาสใหม่เฮาหรือว่าจะมาร่วมสืบชะตาหลวงมาร่วมส่งน้ำพระธาตุของวัดพรหมมงคลต้าล้อของเราที่นี่ก็เจิญก็มาหันพี่น้องศรัทธาพี่น้องต้าล้อนี่ก็ช่วยกันดีตึงยิงตึงใจอันมีพระหลวงวิชัยจอมใจตระกูลพระหลวงบ้านเฮาพร้อมกับตั้งท่านผู้ช่วยอบต.คณะพ่อบ้านแม่บ้านช่วยกันเต็มที่ในการงานบุญประจำปีครั้งนี้งานบุญประเพณีประจำปีนี่ก็มีกุปีปีนี้เลยเป็นกรณีพิเศษเจริญพรช่างดิษด้วยในช่างใหญ่ของเฮาแล้วก็เป็นบ้านก็อยู่หน้าวัดที่บ่ได้ก็ได้มาเสริมกำลังมาหลายวันแล้วนะสำหรับช่างดิษเข้ามาตรงในนะโยมเดินทางวันนี้พี่น้องไตพี่น้องไตนี้โดยการนำของพ่ออย่างก็ในพ่อต้าไอ้พ่ออย่างเพิ่นจะได้นำเอาต้นมาร่วมบุญโดยเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมกำลังสำหรับอันได้ที่สืบชะตาถ้าบาเพียงพออย่างใดก็เพิ่มเติมได้เป็นการสืบชะตารับขวัญวันปีใหม่รับขวัญตุหลวงใหม่ด้วยสมปานเจ้าวัดใหม่เพิ่นจะได้มาเป็นเก่าเป็นกันในการ
กึดวัดสร้างวาเฮาแล้วก็เป็นเขาเป็นกันกับศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์ที่วัดนี่เพิ่นเป็นพระเลขาโดยเลขาเจ้าคณะตำบลโดยดำรงตำแหน่งซุกหมกไหลใบเหมือนกันท่านก็มีความสามารถจบปริญญามาแล้วเป็นเลขาเก่ามาก่อนแล้วนะได้มาดำรงตำแหน่งกันฉะนั้นตอนนี้พยายามได้กินข้าวกินน้ำก็เจิญกันได้เด้อสถานเป็นขยโยมได้เป็นกกตกินกับตุกระเดียวโฮงตาลจะมาแถมแน่นหนาอยู่เด้อสำหรับพี่น้องโฮงตาลแม่บ้านโฮงตาลแต่ละบ้านที่ขอกันไปในวันนี้เนาะแต่ภาคกลางวันนี้มีสืบชะตาอย่างเดียวบ่มีซ้อมมีอย่างสักอย่างไอ้ดอกมีสืบชะตาแล้วก็ส่งน้ำพระธาตุแล้วก็ต้อนรับโหวัดโหวาหลังจากนั้นตอนปุ้นตอนค่ำก็จะมีย้อนยุคของคณะแม่บ้านเนาะของคณะปกาแม่ขายปุ้นแปลงทางหิมฝั่งปิงปุ้นนะลงโฮงลำวงนี่แปลงปุ้นทางปืนสะพานปุ้นสถานที่เพิ่นฮือพ้องพบกับทีมงานพลังหนุ่มชูเมกเกอร์ในวันนี้วงใหญ่เลยนะฮะวันนี้ชุดใหญ่เลยนะระบบคอนเสิร์ตใหญ่เพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาตันสาธุชนญาติโยมเด้อพักตอนจอบก็มาร่วมกันทำบุญทำกุศลร่วมกันสืบโหราจตาเพื่อว่าจะได้เป็นสิริเป็นมังคลเป็นมงคลวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่5แล้วเนาะปัจจัยเสาร์5เป็นวันอาทิตย์ที่5ดังนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมจะได้ร่วมทำบุญกันพี่น้องตั้งหลายปิงตั้งวังผางก็จะมาช่วยงานกันตั้งวังผางตั้งหลายปิงพวกนั้นแต่ก่อนนี้ต้านร้องเขานี้ก็ไปขึ้นกับพวกนั้นเนาะวัดวังผางในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อตุลุงพันเนาะพระครูโสพลบุญญาสารซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะตำบลวังผางโดยซึ่งประเด็นนี้เป็นก่อนลาสังขารโอ้สวัสดีปีใหม่เอกตัวนึงวันนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวเพราะนื่ตะกี้ตุลุงใส่เสื้ออุ่นมาน่ะทีแรกจะใส่ชุดเกาหลีผมค่อนข้างหัวใส่ก็เลยถอดออกอันดีไอเพิ่นถอดออกไปละเรียบร้อยจากนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเด้อวันนี้ก็เมตตาธรรมท่านพระอาจารย์ตุปินนุ่มพร้อมกับลูกเนนทีมงานพี่นันด้าพี่น้องจากวัดไฟหินเพิ่นมาเอากองถ่ายมาถ่ายทั้งภาพทั้งเสียงให้พี่น้องได้พอได้คอยได้ชมทางบ้านทางจองพร้อมกันนั้นก็ยังจะมีทางท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเพิ่นมานอนได้เมื่อตะวาแล้วได้มานอนได้เมื่อตะวาแล้วเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมตะกี้พี่น้องไปมาร่วมทำบุญแสดงมุทิตาจิตร่วมทำบุญกับทางวัดทางวาก็ต้องขออนุโมทนายินดีแล้วก็ทำบุญขึ้นปีใหม่ให้ดอกพุทธจะมาสืบชะตาโดยก็ต้องขออนุโมทนาที่ทำบุญไปก่อนพุทธจะมาสืบชะตาก็ขออำนวยอวยโชคให้ญาติให้โยมประสบแต่ความสุขความเจริญในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้มีพระสยามเทวาธิราชเจ้าได้มาปกปักรักษาเจ้าโมราชตาทั้งหลายให้ได้อยู่ดีมีสุขอันเชิญอย่างเทพไทยตั้งมาเหสักขา
ตั้งเทวบุตรเทวดานะพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชเวสสุวรรณกรุดนักดำปรมัยไอสวนเนาะตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดไม้ตาลเจิญมาพัตตาโมทนาใหม่มาฮับเอาส่วนบุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลกันในวันนี้แล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกับดาวมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องเนาะขอให้พญาอินตาท่านไทยจนได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมท่านสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณะปัปปตะหลับเงินหลับคำสนามจำเชื่อไว้ตกน้ำจะได้ไหลไฟลามจะได้ไหม้เด้อขยับมาทางหน้าไอ้พี่ก็เคยเอารถมาทางหน้าพี่กะอีเม่มาแล้วนั่งตามสบายก่อนบุญจะสืบจะตาด้วยกันโลครับประชาสัมพันธ์แม่บ้านน้อยนะครับน้องน้ำที่จะเอาถวายพระผู้ใหญ่นะครับมีน้ำชากับแก้วน้ำอยู่โต๊ะนี่นะครับเนาะเอาไปเตรียมไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวถ้างานเพื่อนมาแล้วมันจะบ่มีน้ำนะครับเตรียมน้ำชากับนี่ไว้ตัวเพราะว่าที่ใส่ภาชนะนี่มีนี่แล้วนะครับมีหน้านี่ละเจนกันได้อีเม่มาแล้วร่วมทำบุญทำกุศลอันนี้มีเพิ่มเติมเนาะแหกหมานดำกำพี่น้องที่เปิ้นมาร่วมทำบุญในวันนี้นะก็มีเนื้อหมายมีนะฮะดาราพรคุณโยมดาราพรจูงใจนะจากพี่น้องวังผางไหลปิงร่วมทำบุญมาจำนวนแถม100 บาทเจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาเด้อขอบุญกุศลอันนี้จงได้ปกปักรักษาพร้อมด้วยครอบครัวของท่านอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีจบมีใจหิมาก้าขึ้นเด้ออยู่ก็เฮือมีใจไปตั้งใดก็ขอเฮือมีจบมีลาภได้ผ่าแป้ข้าศึกศัตรูโมมานทั้งหลายนะตลอดปีใหม่ปี68ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปบัดต่อแต่นั้นแต่กี้ก็มีพี่น้องไตเนอะพี่น้องไตซึ่งก็หมายมีดังในก่อนนางหญิงพี่น้องไตร่วมทำบุญมาจำนวน40 บาทแล้วก็มีป้อนนูนนายนูนนางหยงพี่น้องไตร่วมทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้านายนุ่นนี่เนาะตกไม่เอกไปรู้นี่ พี่น้องไตนะร่วมแสดงบุญดาจิตร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทเนาะตอนนี้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่มาแล้วจะร่วมจดเอาลายหมายเอาชื่อวัดพรหมมงคลต้านล้อนี้ซึ่งก็คิดว่าเป็นวัดใหม่อยู่นะเป็นวัดกึศใหม่อยู่ใกล้กับตลาด อยู่ใกล้กับกาดในหมู่บ้านเฮาซึ่งปัจจุบันนี้ก็วัดก็กำลังสร้างแปลงกำแพงกดดินแล้วก็จะสร้างศาลาแถมด้วยน้ำจิตน้ำใจได้ก็เอามาตั้งนี่หรอเราต้องในเอาขึ้นมาระดับน้อยฉะนั้นก็คณะศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมมีลุงสู้ป้าคำพี่น้องไตร่วมทำบุญ
ส่งน้ำพระธาตุของวัดพรหมมงคลตั้งล้อแถม70 บาทเนาะแล้วก็นางถากนายถากนางจ่าหรือนางล่านี่นะพี่น้องไตร่วมบุญมาแถม20 บาทก็ขอประกาศอนุโมทนาด้วยในใส่บุญใส่กุศลที่ตั้งคณะพี่น้องไตพี่น้องเมืองที่ได้ร่วมทำบุญทำกุศลกันในวันนี้หรือว่าศรัทธาญาติโยมจะร่วมทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าตันไปหาตั้งเหล่าญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องตั้งเผ่าพันธุ์วงศาที่เปิ้นได้ล้มหายตายเสียจากไปสู่ปานโลกไปหน้าฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินขอได้มาปัตตาโมทนาใหม่ขอบคุณตั้งพระหลวงอนันต์อินทปานการพร้อมด้วยครอบครัวก็ร่วมบุญมาจำนวน300 บาทติดตามไปด้วยพ่อสุทัศน์โกษาก็ร่วมตามบุญมาแถม300 บาทพ่อกองคำอินทปานก็ร่วมตามบุญมาแถม300 บาทพ่อใจโยตาพ่อใจนะโยตาร่วมตามบุญมาแถมจำนวน300 บาทตุปี้วันใหม่ด้วยนี่ไม่บอกจำนวนเงินพ่อโสพลชัยชนะร่วมบุญมาแถม300 บาทนี่เป็นก้ามยาวโมน้อยพอดอเนาะผู้กะผู้16 แก่นครบหมดแล้ววะดูบูลูกละ300กันนะจุดเมื่อใดเมื่อคืนเมื่อวันนี้เนาะเมื่อคืนบึดเนอแต่โรบึดนี่ท้องฟ้าจะเหลืองห้ามลูก300กันโอ้ยแม่ก็มาแล้วนะเอาพระจะใส่ขันศีลขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3เจอนะเจ้าดื้อเอามาตั้งแล้วขันศีลขันสุมามากันแล้วก็ยังมีนะเพิ่นมาช่วยในวันนี้ก็มีครอบครัวของแม่อุ้ยนวลชัยยองเป็นเจ้าภาพผู้แถมจำนวน300 บาทนายสมชายนางจันหมอกมาเมินปุจจาผู้เมื่อคืนบึดแถม100 บาทพระหลวงวิชัยแม่หลวงบัวคำเนื้อจอมใจตระกูลพระหลวงบ้านเฮาเป็นเจ้าภาพแถม300 บาทเนื้อผู้นะบูธเนี่ยเมื่อคืนเมื่อกัน8 โมง 9 โมงจะจุดแบบเป็นชุดแบบในทีวีจะจุดแบบชุมทางคนเด่น แล้วก็ติดตามไปด้วยพ่อทองสุขแม่อำนวยอินทยศแถม300 บาทนึกพ่อดวงจันทร์แม่จันดีร่วมตามบุญแถมกินสุขเนื้อแถม300 บาทแม่แก้วแสนดังใจแถม300 บาทพ่ออาคมแม่พันนีชัยมาทองแถม100 บาทพ่ออาจารย์สมเพชรมโนเพียวแถม300 บาทโอ้อันนี้เป็นผู้เนื้อ10 ปลายกันเนื้อ16 ลูกด้วยกันก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณครับท่านเจ้าภาพมาณโอกาสที่นี้ด้วยก็ยังมีเพิ่มเติมแหนมเนื้อสดาญาโยมในตอนนี้โอกาสนี้ผมจะร่วมทำบุญในการใส่ขันศีลขันสุมาเนาะใส่ขันแก้วทั้ง3พุทโธอะระหังธัมโมปัจจตังสังโฆยะติตังก็เชิญกันได้โอกาสในวันนี้จะร่วมทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าเนาะทานไปหาทางญาติกาวงศาเจาะหอมกันรวมไม่นี่ดื้อกันรวมก็ไม่นี่แล้วญาติโยมวันนี้เป็นวันที่5เป็นวันติดโดยวันนี้เป็นวันมงคลของพี่น้องวัดพรหมมงคลตั้งล้อเฮาเป็นวันฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสโดยแล้วก็เป็นวันทำบุญประเพณีส่งน้ำพระธาตุวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อโดยท่านว่าที่100 ตรีสุรพงศ์กาบวังท่านนายกเปิ้นก็จะสนับสนุนงบประมาณมาถ้ามีวัดเปิ้นใดเปิ้นมีการส่งน้ำพระธาตุมีงานประเพณีเพื่อจัดสรรงบประมาณมาวัดละ 25,000
25,000อันนี้มันงานซ้อนงานนี้ถ้าจะได้หลายอยู่เด้องานฉลองการตั้งเจ้าวาดไหม แต่ขอเพิ่มเติมให้มันพอ30,000ป่ะต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อด้วยเนอะทุกวัดถ้ามีการมีงานเปิ้ลก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณมาโดยจดชื่อเลยพี่จดชื่อก่อนจดชื่อก่อนเนาะร่วมแสดงมุทิตาจิตได้นะหรือว่าร่วมทำบุญในงานส่งน้ำพระธาตุประจำปีของวัดพรหมมงคลต้าล้อเฮาวัดพรหมมงคลต้าล้อนี่ถ้าจะเป็นวัดสุดท้ายที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลนี่เปิ้นมาขึ้นมาสร้างเนาะคงจะเป็นวัดสุดท้ายที่เปิ้นละสังขารไปซึ่งคณะปัจจุบันนี้ก็มีพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เปิ้นก็สนับสนุนอุปถัมภ์อยู่นะฮะสำหรับทุกวัดที่เปิ้นได้ขึ้นได้สร้างหลวงปู่เขานี่นะมีเพิ่มเติมเนอะแม่อุ้ยแสงอินทยศเนอะร่วมบุญมาแต่100 บาทเจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาเนอะเอาไปจะปกน้ำท่าเนี่ยปูจาไว้ก่อนก็ได้แต่เปิดอังการราธนารอท่านนายกเข้ามารอศรัทธาเพิ่นมากันเราก็จะได้อังการราธนายังพระบรมสารีริกธาตุเจ้าของเราลงสู่หอสงฆ์เพื่อจะได้เปิดโอกาสให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลได้สละสลงสงน้ำกันก็วันค่ำศรัทธาญาติโยมเนาะจดชื่อจดเสียงกันได้เอาพระจะให้เจ้าหอมก็เชิญได้เนอะพี่หลายน้องนักกำลังมากันตามแต่เจตนาบ่ได้บักบ่ได้แบนเนอะแล้วแต่เจตนาศรัทธาของท่านจะร่วมทำบุญถวายทานไว้ภัยภาคหน้าทานไปหาทางญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องทางปู่ป้าลุงเอาอาและฝูงพุทธิพุทธาทางสามีกาภริยาญาติโกโหติกายญาติสนิทมิตรเจ้าสหายคำน่าแหกมาเลยบอกพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางนอกทางบ้านก็เข้ามาเนอะพระอาจารย์พี่นานสมเพชรก็มาแล้วทางพ่อแก่วัดก็มาแล้วแต่ที่หันพ่อสุทัศน์นะพ่อสุทัศน์ก็มาแล้วพ่อวัยยาวัจกรวัดเนาะตอนนี้พี่น้องศรัทธาญาติโยมก็กำลังทยอยกันมาเมื่อมาแล้วจะใส่ขันสินขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3มาแสดงมุทิตาจิตมาจดลายใหม่นามมาที่นี่เลยโยมนะวัดพรหมมงคลต้าล้อนี่เพิ่นอยู่ระหว่างโอ้2 สายสัมพันธ์2 ฝั่งปิงถ้าข้ามสะพานไปนี่ก็เป็นต่างจังหวัดละจังหวัดละปูน พี่น้องวังผางพี่น้องวังผางนี่ก็คือวัดวังผางนะแต่ก่อนนี่ต่างล้อเขานี่นะก็ข้ามสะพานพุ่นไปประดานพุ่นที่วัดวังผางเป็นวัดเก่าวัดเดิมเป็นวัดเก่าวัดเดิมของพี่น้องต้านล้อเขาไปตังวังผางป้องไปตังวังบะขามป้อมป้องนี่นะแต่ประเดี๋ยวนี้นะตังคณะศรัทธาสามัคคีต้านล้อเขาได้แปลงวัดตั้งวัดขึ้นมาโดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลเนาะเป็นเก่าเป็นกันฮื้อนี่นะหลายปีแล้วนะก็ยังมาถึง10 ปีแล้วก็แปลงวัดมานี่นะศรัทธาญาติโยมก็เป็นวัดในกึศลูกบวยเฮ้ยมันอย่ามาลูกบวยศาลาก็จัดกว้างนี่เป็นว่ามันจูกาดเพิ่นด้วยจูอากาศเนี่ยเพราะศาลานี่ก็มั่นคงเด้อมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ซึ่งปัจจุบันนี้อาจารย์ท่านพระอธิการว่าที่พระอธิการที่วัดวรยาโนตุพี่วันใหม่ได้มาอยู่นี่ประมาณว่าถึง2 ปีแล้วก็เปิ้นก็เลยได้มาปั้มเพ็งบารมีธรรมขึ้นสร้างห้างแปลงนำหลายอย่างนะขึ้นโวยลุกโวยมากันดินเจริญพรแม่กำลังมานี่กะทุลุงก็มาเมื่อเจ้านี่เอาละตอนนี้ประกาศแหกหมานกันเด้อ
ประกาศแหกมานมาแถมละเนาะโอ้พ่อก็ตัวหนังสืองามได้พ่อสุนทรแม่น้อยอินทปันเนี่ยร่วมทำบุญถวายทานเป็นยอดปัจจัยเงินไทยแต่100 บาทเนอะโอ้ยินดีเนอะแล้วก็อันนี้พ่อพรหมมาแม่มาลีอินทปานร่วมทำบุญถวายทานไว้ไปภาคหน้าจำนวนแต่100 บาทโอ้พี่น้องเหล่าพงเสือนะพี่น้องเหล่าพงเสือนี่ก็ตำหนักแม่โบขาวโยมสุมาลีเขานี่แล้วก็ร่วมทำบุญแถม100 บาทพี่น้องบ้านไก่เพิ่นมาแล้วเน้อพี่น้องบ้านเฮาเน้อพี่น้องดังไหลปิงนะเหล่าพงเสือนี่ค่ายมวยดังสอทองใบแล้วก็มีเพิ่มเติมนะไปมีพ่อกองเงินเน้อแม่ทองใบใจพยักนี่ร่วมทำบุญแถม100 บาทใจพยักนี่เป็นนามสกุลของพ่อหลวงบัญชาเน้อใจพยักพ่อหลวงบ้านวังดินโอ้ขอบคุณท่านพลขับเด้อพลขับโครงการบริหารส่วนตำบลดอยหล่อเปิดได้เอาน้ำมาพระมาเผาดับปิดฝุ่นเลยครับเนาะดับปิดฝุ่นเลยพ่องแบบก็ขยับมาตอนนี้อันนี้ก็ทางท่านพลขับก็เดี๋ยวก็ขยับมาทางหน้าญาติโยมที่มาแล้วเนาะเจิญเด้อเข้าสู่ทางในไปไหว้พระนพธรรมเสร็จสับเรียบร้อยก็ป้ากันเข้ามาสู่สถานที่ในบริเวณขวงแก้วอารามทั้ง3ของวัดลมมงคลตาล้อที่เพิ่นมีงานมงคล2 งานด้วยกันเด้องานมงคล2 งานงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุแล้วก็งานฉลองตราตั้งท่านเจ้าอาวาสในวันนี้จะได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอดอยหล่อโดยนะท่านสจมาหมดท่านนายกเขาเพื่อจะมากันหมดเนาะเพราะฉะนั้นก็พี่น้องบ้านเฮาได้กินข้าวน้ำข้าวงายและปลากันมาพรหมมงคลด้านล้อนี่เพิ่นมีจังฟ้อนเลยนู่นเอาฟ้อนมาด้วยกับฟ้อนอีกก็โอ้ยแม่จะหอบจดชื่อเลยจดชื่อก่อนแล้วก็ปักอีกปักยอดปักปลายกันแล้วสถานหน้าบุญเฮาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันเตจะบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องสถานนาบุญได้ร่วมทำบุญในวันนี้ก็ขอบุญกุศลอันนี้จงได้อภิบาลปกป้องรักษาเจ้ามูลสัตตาทั้งหลายเพื่อประกอบไปด้วยจตุรพิษและปอนใจเพื่อมีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติเลิศพิพัฒนามงคลขอให้สมบูรณ์ผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุขนั้นจงจักมีด้วยเทินประกาศแหกมานแต่มีแม่อุ้ยดีเด้อชัยชนะแม่ก็ร่วมรำบุญงานประเพณีแล้วก็งานฉลองตราตั้งเฮาแบบ100 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาแม่อุ้ยดีเด้อไปจะมาร่วมบุญนะทอดผ้าป่าด้วยกันแถมไม่นะก็เชิญได้นะญาติโยมเฮาที่กำลังเดินทางไปจะใส่ขันศีลขันสูงมาใส่ขันแก้วทั้ง3ก็มาแจ้งความจำลงประสงค์หมายที่กองประชาสัมพันธ์ของเฮาที่นี่จะได้สื่อจัตตาด้วยกันเด้อสื่อโบราณจัตตาเพื่อความเป็นสิริเป็นมังคละเป็นมงคลกับตนกับตัวกับครอบครัวกับพี่น้องศรัทธาสายทานแห่งน้ำจิตน้ำใจที่ตั้งอกตั้งใจมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านเนาะมานั่งด้วยกันพี่ยายเนอะมานั่งด้วยกันพี่อันนี้นั่งนี่กันนั่งเขียนนี่กันเจิญเจ้าอีแม่เขาใส่ขันศีลขันใจโอ้แม่กาเพื่อจะร่วมรำบนจดเลยฮดโตแฮปปี้เบิร์ธเดย์กันวันนี้วันเกิดโอ้วันนี้วันเกิดเปิ้ลเนอร์แฮปปี้เบิร์ธเดย์
บุญจะเหมาลำวงว่ะปนอู้กับปนหลวงวิชัยบุญจะเหมาลำวงสัก2 รอบนะ วันนี้วันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ก็อยู่ดีมีสุขให้มีความสุขกายสบายใจได้พ้นจากภัยได้ไกลจากเวรมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยได้อยู่ดีมีสุขนะปันร่ำปันรวยโชคดีตลอดปีและตลอดไปเป็นวันเกิดเอามาแถมวันนี้พี่น้องไตเฮานี้ก็จะแห่มาแถมต้นหนึ่งด้วยโตพี่น้องไตทั้งโลกนี้ก่อนนักนะเบิ้ลเอาฟ้อนโตมาโดย วันนี้ทีมงานวัดไฟเห็นโดยกันนำของตุพี่หนุ่มลูกพระหลานเนนและพี่หนานด้าเพิ่นเอายกกล่องถ่ายมาถ่ายอยู่ทางบ้านก็หันดึกแต่เมื่อพอเพิ่นฟ้อนกันนะ แต่เพิ่นจะฟ้อนกันเอาเลยแม่จดเลยแต่จะจดลายหมายชื่อถ้ามีเดี๋ยวตุกอ่านเนาะตุกอ่านเอาต่อไปขอประกาศรายนามอันนี้ก็ที่วันเกิดป่ะนะเขาว่าที่ร้อยตรีหญิงวันนิสาเนาะเนี่ยก็สมวะเวียงเนี่ยพี่น้องบ้านวังผางโอ้พี่น้องไหลปิงวังผางเนี่ยวันเกิดเพิ่นโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงเนี่ยวันนิสานี้วันนี้ครบรอบวันเกิดเพิ่นพอดีขอให้ท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสเน้ออย่าเจ็บอย่าจนแม่กองคำนะแม่กองคำทรตันพี่น้องวังผางห่วมทำบุญมาแด่100 บาทนั่งลงกับพระราบนั่งลงเชิญกันได้อันนี้เขียนนั่นเนาะได้มาจดชื่อเสียงเรียงนามใส่ขันเส้นขันสูงมานะใส่ขันแก้วดัง3ไปก็เดียวก็เดียวโหวัดโหวาเนาะครูบาอาจารย์ก็จะเริ่มได้ย่อยกันมาเวลาบัดเดียวนี่มันโวยนะมันขวายโวยแล้วก็มันข้ามโวยโดย มันขวายโวยข้ามโวยโดยนั่นก็พระศิวลีเน้อพระศิวลีเดินดงพระศิวลีมหาลาภจอมในบาทเพิ่นนะจักร่ำรวยเงินทองขอให้มั่งมีสีสุขเด้อเพราะว่าพระศิวลีนี้เป็นพระพุทธรูปเจ้าเป็นพระแห่งความร่ำรวยเนี่ยไปที่ไหนดังใดสมัยครั้งพุทธกาลนี้เวลาบ้านใดเมืองใดที่ทุกข์ยากทุกข์กันยากนี่นะพระพุทธเจ้านี่เพิ่นก็จะนิมนต์พระศิวลีไปปรากฏกันแล้วว่าพระศิวลีไปปรากฏบ้านใดเมืองใดก็จะปัดปั่นกรรมฐานนี่ดอกเทพแห่งความร่ำรวยเนอะสถานเนอะใส่ในบาทพระศิวลีมีคาถาโดย มาเลยศรัทธาญาติโยมเนอะวันตกวันออกใต้หนเหนือเดินทางมาแล้วจะได้จดเอาลายหมายเอานามจดชื่อเสียงแรงนามห่วมทำบุญตันไปหน้าตันไปหายังญาติกาวงศาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรโอ้สลีมอมจื้นมาแล้วพี่หนุ่มมันถามหาลูกไปใครอยากกินสลีมอมจื้นก็มาเด้อเมี่ยงมาแล้วตัวลูกนี่กินกับเมี่ยงแล้วนะหัวบะเกลือก็เอากันแต่มูลีบะสูบมูลียังไม่ได้สาวปีป่ายแต่ก่อนนี้สูบนะเดี๋ยวนี้ยั้งไปแล้วนะปักยอดเด้อแม่เด้อนะกันเอามาแล้วอีพ่อเขาก้อยลงเด้อมีมาเพิ่มเติมแถมนี่สดาญาติโยมเด้อโอ้แม่ลาวันอินทนนท์พี่น้องวอพอก็วังผางเนี่ยพี่น้องไหลปิงร่วมตามบุญร่วมบุญกุศลมาถวายทานไว้ภายภาคหน้าเสริมบุญบารมีทุกพี่หลวงสมปานเจ้าวัด
แล้วก็งานประเพณีเฮาแบบ100 บาทเนอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้โดยเอามาเลยแม่เขากึศใจได้ค่อยใจเติงจะทำบุญถวายทานสำหรับน้ำอบน้ำหอมนั้นรอสักบึดกันลูก เพราะว่าตอนนี้เปิ้นย้ำได้อังการราธนาพระบรมสารีริกธาตุลงสู่หอสงฆ์เตื้อเดี๋ยวรอสักกำแต่หอมกันไปก่อนเนาะหอมกันไปก่อน ตามแต่เจตนาเด้อพี่น้องไตไม่สุงค่าไม่สุงค่าคนเมืองเขากะเอาออกมาด้วยนึกว่าพี่น้องไตจดท่านเลยจดเอาลายหมายเอาชื่อแล้วนี่ตุลุงก็ว่ากะมาแล้วพี่น้องไตเพิ่นแต่งสูทแต่งตัวชุดฉาดเนาะเป็นว่าเจ๊ว่าเป็นคนเมืองเขาว่าไม่ใช่นะบอกว่าเจ้าก็เป็นคนเมืองเนี่ยทุกเอาขอบคุณเนอะจดเอาลายหมายเอาชื่อการงานประเดี๋ยวนี้มันก็มีนักมีหลายได้งานมันค่อยเดินไปหน่อยแต่ว่าวัดเฮานี้กับบ้านเฮานี้ก็หลายร้อยพี่น้องหลายปิงแถมพี่น้องดังวังผางซึ่งเป็นศรัทธาพี่น้องสายพี่สน้องเดียวกันมาแล้วออกวัดออกวามาแล้วนึกนิมนต์ท่านพระสมุนะพงศกรธรรมทีโปมาแล้วเดี๋ยวนี้มนต์มาตนิกรรมนะครับเด้อเพิ่มเจ็ดดานเรื่องเอาเกียมไว้ก่อนก็เดี๋ยวมาเสิร์ฟไม้ตนิกรรมคือพี่พงศกรถ่ายทอดเสียงแล้วนะบัดเดี๋ยวนี้อันนี้เป็นพระอนุสาวนาจารย์แต่ว่าก็ไปสวดยัดเป็กตุเจ้าที่วัดพระธาตุดอยน้อยโดยท่านอาจารย์เชื้อ วัดม่อนฤาษีไปจะไปฮับพระเจ้าไปฮับมาเลยดึกเปิ้นมาเองกะเปิ้นมาเองเปิ้นมาเอง เปิ้นมาเองแล้วก็อันเปิ้นมาเองเอาปักยอดเลยแม่เจินเจ้าศรัทธาหน้าบุญของเฮาคึดใจได้ค่อยใจตึงจะร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญแสดงมุทิตาจิตกับทุพี่หลวงสมปันเจ้าวัดของเฮาใหม่หรือว่าศรัทธาญาติโยมจะมาปูจมปูจาบืดก็มาปูจาน้ำอบน้ำหอมน้ำขมิ้นส้มปล่อยสุกันโทตักกะอัมบิโลตักกะน้ำอบน้ำจันทร์หลอกกำเดียวนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านในอำเภอนายมานิตไหวไวท่านในอำเภอดอยหล่อแล้วก็ท่านสสนเรศทิพยดำรงทิพยคุณนะแล้วก็ท่านนายกว่าที่100 ตรีสุรพงศ์กาบวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อแล้วก็ท่านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกกำนันบุญทรัพย์ปัญญากำนันตำบลดอยหล่อเฮานี้นะแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายจะมาร่วมงานกันแต่ทางภายในนั้นก็เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อจะได้มาเป็นต้นเป็นประธานแต่ที่มาประเดี๋ยวนี้แล้วเนาะก็มีท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยวัดบรรพตสถิตเนอเพิ่นก็มานอนเนี่ยทุกพี่หนุ่มจากวัดฝายหินแล้วก็ลูกเนนโดยที่มาทั้งเมื่อตะวาและนำกองไทยต้องขอบคุณทางคณะขึ้นวัดฝายหินโดยเนอFM104โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจได้รับการถ่ายทอดเสียงในครั้งนี้โดยแล้วก็ขอบคุณทางวัดปักตางเจริญโดยเนอน้องเจเฝ้าเครื่องอยู่ทางปุ้นถ่ายทอดไปทางออนไลน์เรียบร้อยน้องเจว่าจะถ่ายทอดวันค่ำนาอีดกเดี๋ยวนี้มนต์ท่านอาจารย์พระสมุเอานะครับผมเอาทั้งเมื่อบัดเจ้าบัดแจ้งแล้วเดี๋ยวนี้มนต์ตนิกรรมนะครับในการถ่ายทอดเสียงละเจริญพรสวัสดีปีใหม่แฮปปี้นิวเยียร์ครับพ่อหลวงสุขเลยนึกจันลัดพ่อหลวงจันลัด
หลวงพี่นันสุขเขานี่ก็เดียวจะให้เปิ้นแยบไปหน่อยอาจจะเดินบอลเอาขอบคุณพ่อมาเลยเดี๋ยวถ่ายเอาภาพนี้ก่อนเอาภาพนี้ก่อนนะแต่ถ่ายแอปกับพ่อหลวงซุปนี่เชิญเลยสราญาติโยมเอาตอนที่พ่อหลวงอมฮอนนี่นะพ่อหลวงจรัสศรีสุภาเนาะก็พ่อหลวงอดีตพ่อหลวงเขานะพ่อหลวงนานซุปเขานี่เคยกันดีก่อนให้เป็นตู้เจ้าเก่าตู้ลุงได้แปลกผ้าประโยชน์เชิญเจ้าฮะพ่อหลวงผู้เลิกวัดอ๋ออันนี้ปฐมเลิกพ่อหลวงที่เป็นเริ่มตั้งวัดใหม่ของเขานี่ปดโต้เพิ่นประกวดบะม่วงงาจังแดงได้รางวัลที่1เลยนะงาจังแดงเชิญนะฮะท่านสมุนิมนต์นะครับตอนนี้ก่อนนะครับท่านสมุในการถ่ายทอดสดยังมีหลายชื่อหลายนามเพิ่มเติมแบบจัดนักเด้ออันนี้เอาเอาขยับประบุท่านมีเพิ่มเติมเดี๋ยวอ่านรายชื่อก่อนเด้อครับก็มีศรัทธาญาติโยมเด้อพี่น้องไตแล้วก็มีอันนี้ในบุญนางหานคนช่างในร่วมทำบุญนะในปุ้นเนี่ยจำนวน50 บาทได้พ่อเลี้ยงอานันต์ว่าพ่อหลวงอะพ่อเขียนพ่อหลวงพ่อเลี้ยงอานันต์นะอินทเสาร่วมบุญมาแบบ40 บาทแล้วก็แม่อุ้ยผาอินทเสาแบบ20 บาทเด้อในกิตติศักดิ์นางสาวนัทวลีกันนี่วงสิงห์ดำ100 บาทนะแล้วก็มีพ่อหลวงอานันต์พ่อหลวงอานันต์ฮะอันนี้ก็อดีตพ่อหลวงเขานะอดีตเป็นพ่อหลวงบ้านเขาละแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เพิ่งก็มาตลอดแม่หลวงนวลอินทปานแบบ100 บาทด้วยขอบคุณมาณโอกาสที่ได้ตัวเนาะเดี๋ยวพ่อจดเดี๋ยวเปิ้นกำลังถ่ายทำวิดีโอเพื่อดังพ่อหลวงซุปได้กำนี่เจริญพรครับก็สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาบ้านตะลอทุกหลังคาเรือนไหวสายยังเจ้าที่เจ้าแดนเสวัดเสวานะครับที่รักษาวัดภูมิมงคลตะลอแห่งนี้นะครับวันนี้ก็นับว่าเป็นวันดีนะครับเนาะที่พ่อแม่พี่น้องบ้านตะลอเราก็ได้มีโอกาสได้สืบชะตาบ้านจองนะครับเอาทำกันมาทุกปีนะครับเนาะทำกันมาทุกปีก็ให้พี่น้องชาวบ้านเราได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะการสืบชะตาก็มาให้บดีก็ทำก็บ่ใจได้นะครับเนาะมันใจเงินนักเงินหลายแต่อาศัยแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องบ้านตะลอเราทุกคนทุกท่านแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่ได้คือความร่วมมือช่วยกันให้ช่วยกันหอมนะครับจนได้เป็นปอยเป็นลานนะครับเนาะหรอครับขอประชาสัมพันธ์แล้วก็เจ้าที่
จะจัดเตรียมน้ำปนะนะครับน้องขอเป็นปัจจัยเอาไว้เพราะว่าพระผู้ใหญ่มาแล้วจะได้นำน้ำไปถวายพระเถรานุเถระที่เข้ามาร่วมงานนะครับขอมอบหมายหน้าที่ให้ครับคนที่จะมาดูแลตรงนี้โดยนะครับแล้วก็เตรียมชนวนนะครับเนาะใครจะเป็นคนถือวางตำแหน่งไว้ให้กับคนที่จะรับผิดชอบตัวนะครับเพราะว่ามาประสานที่กองอำนวยการเฮานี้นะครับครับอย่างการสืบชะตาในหมู่บ้านตะลอของเราแล้วครับเขาจะทำที่ผ่านมาเขาทำทุกปีนะครับเขาจะทำต้นเดือนมกราทุกปีนะครับเพราะว่าการสืบชะตานั้นมันก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านเขาอยู่เย็นเป็นสุขนะครับร่มเย็นแบบเกิดเหตุเพศภัยอย่างนะครับตอนนี้แม่อาจารย์เนาะแม่อาจารย์ด้านวังคำป้อมแม่วันนาปินตสมนะครับบ้านวังคำป้อมร่วมทำบุญต้นชะตา100 บาทนะครับต่อไปก็มามีแม่อุ้ยแก้วเป่งปันนะครับเนาะ20 บาทบ้านวังคำป้อมเอามาใส่ขันแก้วตั้ง3ตั้งนายเพนเนอร์ขันแก้วตั้ง3มีตั้งนายถ้าจะปูจาน้ำเขามีสมปล่อยกับไปปูจาที่แม่บ้านเนอะถ้าซื้อก็ขวด20 บาทเนาะถ้าปูจาตามใจ อันปูจาเนี่ยมันถึงแบบแปลงนะเขาโอ้อยู่เนาะรถยนต์2-3 คันตู้เย็นทีวีเดี๋ยวปูจา100 เดียวของ ปูจามันถึงแบบแปลงเนาะต่อไปก็มามีแม่อุ้ยป่าอินทยศนะครับ50 บาทพ่อสมชายแม่จันหมอกมาเมินอันนี้ก็อุทิศไปหาพ่ออินถาแม่สมมหาวันนะครับ100 บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนามบะวันนี้ชื่อพระไทยงามเนอะเพิ่นมือออกเนาะผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ100 บาทแม่อุ้ยแก้วเป่งปันบ้านวังคำป้อมพร้อมครอบครัว20 บาทนะครับครับการกินการทานเป็นว่าทานน้อยๆแต่บ่อยครั้งเนาะทานตามกำลังเฮาเนาะบ่ถ้าแข่งขันกันเพิ่นมีนักเพิ่นทานนักเฮาก็สาธุเพิ่นเฮามีน้อยเฮาทานน้อยทานเท่าใดก็ได้บุญนะครับเฮาบ่ต้องไปแข่งขันกันเนาะเพราะว่าคนเฮาการแยกการทำมันอยู่ที่กำลังนะครับการกินการทานเพิ่นมีนักเพิ่นทานนักเฮามีน้อยเฮาก็ทานน้อยมันก็ได้บุญเหมือนกันนะครับคนแต่ก่อนเพิ่นถึงอู้ล่ะกินเหมือนเปิ้นแต่บ่เหมือนเปิ้นนะครับเฮ้ยอย่างกรรมนี้ถึงเป็นอย่างนี้กินเหมือนเปิ้นแต่บ่เหมือนเปิ้นเปิ้นซื้อจีนปันเปิ้นก็ได้ลาภเฮาซื้อ50 บาทเฮาก็ได้ลาภแต่เปิ้นได้นักกว่าเฮาได้น้อยกว่าเปิ้นแต่ได้กินลาภเหมือนกันเพิ่นว่า ก็เดี๋ยวเขาจะโป่งไม้ให้ตังตุลุงเขาอันนี้แม่อันแม่ครอบครัวของแม่ดงดีศรีที่ยองนะครับหอมต้นจะจ่าย100 บาท70 คำ1อันคณะกรรมการเขาที่เขียนหนังสือได้มาช่วยกันเขียนเนาะเงินกำลังไหลมาเทมาช่วยๆกันเอาเห็นไหมมันงอมมานี่ ถ้ามันมาแล้วบ่ได้แล้วนะกระจายช่วยกันเขียนเนาะมันแม่100ดอกครอบครัวพ่อใจแม่แสงโยตาเนาะไม่ใช่โยธนาวิวัฒน์เนาะอันนั้นเป็นลูกเนาะแล้วเรียกว่าเปลี่ยนนามสกุลนะเนาะเอาคณะกรรมการช่วยกันเก็บกันโอ้ดีหน่อย
เข้าใจจดคณะกรรมการจ้อยกันจดกันเนาะมันแบงค์ร้อยทางนั้นกำลังไหลมาทีมาเนาะมันไหลมานักเท่าใดวัดก็จบแล้วโวยตัวอันเนาะอันใดก็แค่ตีดินก็ดีฮือเปิ้นเนาะวิหารก็ใครสร้างศาลาก็ใครแปลงธาตุก็ใครแปลงก็เขามีเงินสัก100 ล้านเดี๋ยวอย่าหาวคำเดียวหมดอะตุลุงมาเลยเนาะมันบ่มีนะครับจริงๆเงินล้านก็ไม่ใช่นักนะเล่าเฮามันบ่มีไปเลยขอบคุณทางพระหลวงสุขเด้อจรัสศรีสุภาเปิ้นเป็นอดีตพระหลวงบ้านรุ่นสร้างวัดเด้อนี่นะพระหลวงรุ่นสร้างวัดก็ได้เป็นนักพูดนักอู้แจมตัวตุลุงมือเพราะว่าไม่1ไม่2เดี๋ยวไม่3จะมาแต่ท่านมหาแล้วก็ท่านอาจารย์สมุพงศกรถ้าเรียบร้อยแล้วนิมนต์อันนี้นะครับจะได้ช่วยกันช่วยตัวพี่วันใหม่ช่วยวัดตัวพระหลวงวิชัยจอมใจตระกูลพระหลวงบ้านเอาเป็นผู้ช่วยจดชื่อกรรมจดชื่อกรรมจดชื่อเพิ่นกรรมซ้อหาเก้าอี้มาตอนนี้นั้นพระหลวงเอาต่อตอนนี้กว้างขอโต๊ะทำสักตัวเด้อจดชื่อบ้างกันลุงจดชื่อบ้างจดกรรมช่วยกันไอ้เบิ้มในโชเฟอร์มาแล้วโชเฟอร์ของท่านพระมหาตะกี้ส่วนต่างกันผู้ช่วยก็ไปครับลุงลงดอยมาแล้วไอ้เบิ้มไปแดมส่วนต่างกันขึ้นไปบนดอยแดมเริ่มได้ป้ากันเป็นอย่างไอ้ดอกผมจะไปส่งเฮ้ไอ้ดอกเจอนะตอนนี้คณะศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมเนอะบัญชาเนอะนี่นะชื่อแต่บรรณาชื่อปัญญางามเนอะไอ้เพิ่มนี่นะไอ้บัญชานี่มันเป็นเดชาขอโทษจดชื่อเพิ่งครับจดชื่อมาแล้วอีแม่มาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญด้วยกันอันนี้เป็นการสืบจัตตาด้วยกันสถานจัตตาดีก็เป็นสีแก่ตัวจะจัตตาจะไปตกคนเฮาถ้าจัตตามันลงนี่นะมันหิบ่งมามันกาบ่ขึ้นอีแม่นะมันเป็นจอมเจาะดอด้อยจะเกิดถูกเลขแต่เจ้ามือจ่ายลั่งจะได้แต่ได้เอาเลยเขียนชื่อเลยต่อทางไหนเนี่ยเอานี่ก็ได้เนี่ยได้เดี๋ยวขยับเอาโต๊ะเอาต่อขยับยกก่อนเดี๋ยวยกก่อนยาวไปเอาละคนยังมาได้อีแม่ก็ยังจะได้หอมจะจดเอาเสียงจดเอาลายใหม่เอาชื่อได้ละอันนั้นต่ำไปหน่อยไปยังได้ละจะขยับไปทางบุญเดี๋ยวเขียนเอาวางต้นมาได้เขียนเนี่ยเนาะเอาเลยสลายเขียนเลยนะอีแม่จะหอมนะเพิ่งกำไว้เมินแล้วเนี่ยเพิ่นจัดเมินแล้วเนี่ยกลัวเพิ่นเปลี่ยนใจกันไอเดชาละจนละเดชาโชเฟอร์คนขับรถของอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเดี๋ยวพระหลวงจดกันประกาศคนจดชื่อตะกี้หันแวบนี่ท่านเจ้าคณะตำบลมาแล้วกันนี่พระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์ตุลุงชัยเอามาแล้วอันเป็นเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต3วัดไร่พัฒนารามได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วไว้สารนะครับแล้วแวบหันฟูเจนเนอร์ฟูเชนเตอร์กันยังรถเปิ้ลนะท่านอาจารย์สมหวังกันเนี่ยท่านพระครู
กัลยาณปราโมทนะได้เมตตาเดินทางมาถึงร้านซ่อมรถวังขามป้อมพี่ไอ้สมศักดิ์พี่สุวิทราเนอะพิลาชัยเสนพี่น้องวังขามป้อมเนอะไอ้ศักดิ์นี่ปั่นรถถีบขึ้นดอยตึงวันนะออกกำลังแล้วร่วมทำบุญจำนวน200 บาทเนอะครอบครัวของไอ้สมศักดิ์พี่สุวิทราพิลาชัยเสนจากวังมะขามป้อมกินตานมาถวายตานไว้ภายภาคหน้าแด่200 บาทเจ้าสาธุสาธุติดตามไปด้วยศรัทธาแม่วันนาเนอะแม่วันนาปินตสมในวังประคำป้อมเหมือนกันเนอะร่วมทำบุญจำนวน200 บาท100 บาทเนอะขอบคุณนะฮะกันว่าปินตสมนี่ก็เติงหาพ่อหนานอุดมได้มัคคณายกเก่าเพิ่นได้เสียแก่ชีวิตไปนะฮะพ่ออาจารย์จากวังประคำป้อมมีเพิ่มเติมมาแถมขอบคุณเด้อที่เพิ่นมาร่วมทำบุญพ่อใจแม่แสงโยตาพี่น้องตาล้อเฮานี่ร่วมทำบุญกันไปหน้าจำนวน100 บาทเด้อแล้วก็มีนายทุนนางเปาพี่น้องไตเด้อร่วมทำบุญมา50 บาทแม่ดวงดีสิทธิยองฮะตาล้อร่วมทำบุญมา100 บาทอ่านได้แล้วแล้วก็มีแม่มาลีธรรมทิงนะแม่มาลีก็มาแต่เจ้าแล้วนะวังขามป้อมร่วมทำบุญมา100 บาทสมมุติอื่นแม่กินแบบนี้เห็นไหมแล้วก็มีเพิ่มเติมในเดชาช่างเดชาด้วยนี่นะเดชานิวันติกานี่ก็มาร่วมทำบุญแถมจำนวน100 บาทโชเฟอร์สารถีคนขับรถของทางท่านพระมหาสมชาติด้วยมาเป็นกล้องถ่ายโดยบันทึกภาพในคำนางล่าอินทปันนะฮะอินทปานร่วมทำบุญมาแถมจำนวน100 บาทเด้อแล้วก็มีนายสาธิตนางหมวยโยตาร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทพ่อมานพนางสมเพชรหมื่นอนันต์ร่วมทำหมื่นอภัยนะขอสุมาเด้อร่วมทำบุญ50 บาทเจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาเนอะกับใส่ทานน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเอามาแด่มีแม่เขามาไปจะร่วมทำบุญก็มาเนอะเอาละมาหลายเดือนแล้วปะพ่อเซียวนะพ่อเซียวถ้ามีแถวนี้เนี่ยมาปะกันเนอะได้ปะกันนั้น3 ปีปลายแล้วเนอะพ่อเซียวสังงัดสังงัดสุรินทราเป็นพ่อเซียวเดียวกันเอามาเลยแม่มาจดเอาลายใหม่เอาชื่อห่วมกินห่วมทานจดที่พ่อหลวงสุขพ่อหลวงสุขจดไปก็อยากกินเมี่ยงก็มานะโยมเนอะเมี่ยงนี่กินฟรีนี่ ขอบคุณนี่แม่ด้วยที่เอาเมี่ยงมาหอมทานท่านสมุนะครับเนี่ยท่านสมุพงศกรนิมนต์ตอนนี้ครับนะเอาไว้สาธุพี่อนุชาเนอะทุพี่ไกด์มาแล้วนะไล่บวกบงมาแล้วพระสงฆ์พิธีถ้ามาแล้วตามมารยาทใส่ก่อนนะครับเรื่องนี้นิมนต์ในศาลานะครับรับกาแฟก่อนลูกเนนมอเนอร์ครูบาอาจารย์มาแล้วนะฮะแบ่งกาแฟครับโอ้ป้อนเลี้ยงมาแล้วเจิญเจ้าพี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ข่าวว่าวันนี้พี่น้องเมืองน่านก็จะมานะ สายเคยญาติกันทุกพี่วันใหม่ทั้งสายเมืองน่านนะก็จะมาอยู่จดเอาลายใหม่เอาชื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้พี่น้องตั้งที่จะได้ร่วมทำบุญกินทานกันมาจดเอาลายใหม่เอานามจะมีสืบจัดตาหลวงนี่ตั้งพ่อหลวงสุขว่าถ้าบัดแท้บอกว่าจัดบัดได้ไหนนะหมดพวกงานใหญ่อันนี้เป็นรายชื่อรายนามเนอะของศรัทธาญาติโยมด้วยเพื่อนมาเป็นเจ้าภาพสังฆทานกันในวันนี้นะพ่อสูตรทัดแม่เทียมโกษาห่วมบุญมา1,500 บาทเนอะแม่อุ้ยแสงแม่อุ้ยแสงแม่ปทุมอินทยศแต่1,500 บาทพ่อหลวงพรชัยนะฮะแม่หลวงบางออนตะวันวงนี่ก็พ่อหลวงก็ร่วมทำบุญมา1 ชุด
1,500 บาทแม่ป่าอินทยศพร้อมครอบครัวลูกหลานกันสั่ง 1,500 บาทเนอะแม่นวลชมโพเทศแล้วก็แม่ขันแก้วแสนดังใจก็พร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญมาสั่ง 1,500 บาทก็หลวงอันนันต์เนอะแม่หลวงนวลอินทปานพร้อมครอบครัวลูกหลานก็ฮับเป็นเจ้าภาพสั่งใหญ่1 ชุด 1,500 บาทโอ้ท่านพระอธิวัตรด้วยวัลยาโนทุพี่วันใหม่ศรัทธาเอาตัวทุลุงทุพี่เพื่อก็เอาตัวเนี่ยร่วมบุญมา1,500 บาทด้วยอันนี้ก็ดังทุพี่วันใหม่ฮะแบบสั่งนะ 1,500 บาทแล้วก็มีแม่แก้วจ่าใจ500 บาทนะแม่แก้วนึกแล้วก็นายอนันต์นางเหรียญทองอินทเสาร่วมทำบุญมาสั่งใหญ่ก็ 1,500 บาทเนอะแล้วก็มีสดาญาติโยมนายเอมใสโชคนะแล้วก็นางเหนือสุชานะฮะสินนราสถาพรก็ร่วมทำบุญมาสั่ง 1,500 บาทพ่อศักดิ์แม่แก้วเนอะอินทยศร่วมทำบุญสั่ง 1,500 บาทนายสุชาตินางไพลินฮะสมบูรณ์ร่วมทำบุญมาสั่ง 1,500 บาทเนอะอันนี้สังฆทานนะบทตอบแต่นั้นก็ยังมีนะนายชัยวิชิตและก็นางณฤมลและก็นางสาวสิริวิมลอินคำและก็มีนายธานินนางวลีทิพย์และก็การทยันนี่แถมสั่งได้ 1,500 บาทก็อาคมแม่พันนีชัยมาทองแถมสั่ง 1,500 บาทนายปุ้นนางจิ้งนางแสงจริงนะฮะมนใสพี่น้องไตครับเป็นเจ้าภาพสั่ง1 ชุด 1,500 บาทก็ใจแม่แสงโยตาครับเป็นเจ้าภาพสั่ง1 ชุด 1,500 บาทแล้วก็แม่โบราณหมีคณะ300 บาทแม่วิไลใจเมืองพร้อมครอบครัวสั่ง 1,500 บาทเจ้าสาธุแต่เบิร์ดท่านที่เก่านามานี่นะเวลาเปิ้นเจิญไปเกียนสั่งไปเลยดูเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพสั่งนะต้องขอบคุณท่านเจ้าภาพทุกคณะที่เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพพร้อมยอดสั่งก็ดี 1,500 บาทมีเพิ่มเติมมาแถมนะป้าป๋าแม่ป๋าโอ้น้ำดื่มเนอะน้ำดื่มในสังฆทานน้ำดื่มนี้เพิ่นหอมมาแถมแม่ป๋าอินทยศ50 บาทต้องขอเจริญพรขอบคุณมาณโอกาสที่นี้โดยเนาะพี่น้องที่อยู่ทางหน้าทางในทางซ้ายทางขวาก็ดีเนอะกำลังจดเอาลายหมายเอาชื่อจดชื่อเสียงแรงนามขึ้นใจได้ค่อยใจตึงได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลในการละโอกาสในวันนี้นะตามเจตนาด้วยพระเจ้าปูจาน้ำอบน้ำหอมนี่ก็คนหลวงสุขว่าตามเจตนา20 บาทขึ้น วันเล่นมาได้ด้วยเอาละมาโอ้วันนี้ละอ่อนนักได้วันนี้วันติดนี่วันครอบครัวละมานี่ละมาที่ก็ได้อย่างบ้ามาโอ้ละหอมสาวเด็กสายอย่างเงี้ยเด็กสายอย่างเด็กสายเมืองสายเมืองเนาะลูกหลานพี่น้องไตร่วมทำบุญมาแถม20 บาทพญาหม้อทลาเด้อเด็กชายสายเมืองนะร่วมบุญมาแถม100เอาละเสียงกองเฮแล้วเด้อเดี๋ยวจะได้อังการรัตนาพระบรมสารีริกธาตุเจ้าลงสู่หอสงฆ์เพื่อจะได้เปิดโอกาสให้สดาญาติโยมปู่จานะที่ได้หลาย10แล้วกันเอาลงเลยแล้วที่ได้หลาย10แล้วเพื่อนมาถามเนี่ยเพื่อปู่จาน้ำเนี่ยเอาเลยพ่อจันทร์สมเพชรไปไหนพนันเพชรอาราธนาเลยนะไปที่จะฟ้อนนำหน้าเนี่ยมาเด้อพี่น้องไตเอาฟ้อนโตมาแม่มาตอนนี้นะจดชื่อเลยหอมนี่พี่หอมที่พระหลวงสูงนี่จดชื่อเลยจดเอาลายหมายเอาชื่อหอมอันนี้เป็นต้นรวมเนอะก็หลวงสุกว่าอันนี้เป็นต้นรวมสืบจัตตาก็มีเนี่ยนะจะมุทิตาที่ทำเพื่อในกองไผ่มันเนอะเอาไปมอบเพื่อตัวพี่วันใหม่ ในวันละโอกาสที่ขึ้นปีใหม่68
คนก็ได้ครับเป็นเจ้าอาวาสเนาะเป็นพระอธิการแล้วนี่แล้วใครจะเสริมเนาะจะเสริมบุญบารมีจะมาฮะเป็นเจ้าภาพสั่งแด่มก็ได้เนอะชุดละ 1,500 บาทก็เจอได้เอาเลยกองแห่ด้วยจ้างฟ้อนไปไหนพระจะโดมภาพ อังการรัตนายังพระบรมสารีริกธาตุสู่หอสงได้นะบัดนี้เพราะว่าเพิ่นจะปูจาน้ำแล้วโอ้ไวสานิมนต์นะครับเนอะเมตตาธรรมท่านอาจารย์เจริญพรท่านอบตมาแล้วเนอะเพ็ญศรีปทุมธาอันนี้อบตเฮาเนาะทางฝั่งทางปูนมนทาทิพย์มาแล้วท่านอาจารย์นะพระอธิการพงศกรกัลยาณธรรมโมทุกพี่น้องเนอะวัดวังขำป้อมได้มีเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะฮะในตอนนี้เนาะเขาตีข้อตังตอนนี้กองแห่แล้วโอ้ว่าอาจารย์พระนานสมบัติมาแล้วพี่น้องหลายปิงพ่อสมบัติทิพวรรณเนอะอันนี้ไวสาด้วยเด้ออันนี้เป็นว่าพระอธิการจิตอนาลโยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยหล่อก็หันเพื่อใส่ชุดสีเหลืองนี่เนี่ยคนเรียกว่าตัวพี่น้องนี่กันทั้งใดท่านพูดเนาะพอได้อาจารย์เนอะเปิ้นตาลโหวัดดังใดพอตัวเจิญเจ้าสดาญาติโยมพระนางสมบัติเนี่ยทิพวรรณรถเอาไว้ในวัดใดเนี่ยมาถึงกว้างผางแต่พูดเลยเนาะอ้อมไปแต่พูดเลยโอ้วัดพรหมมงคลต้าล้อนี่กว้างเอาไปทางพูดเลยแต่บุตรนี่เพิ่นพ่อหลวงสุกว่าเพิ่นจะเล่นดนตรีผู้นำห้องใต้ดินผู้นำพื้นสะพานผู้ดูทีมงานของพลังหนุ่มเมสซินเจอร์ใช่กันเดี๋ยวจูแมกเกอร์จูแมกเกอร์เนี่ยคือนี่นะไปไล่ล้ำกันเพราะว่ามาชุดใหญ่เลยว่ะเนี่ยมาชุดใหญ่เลยใส่คานสินคานสุมาตอนนี้นะโยมเนอะคึดใจได้ค่อยเจริญนะพวกกาแม่ขายเขาก็มาแล้วเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมเนอะตั้งเสนาสนะตั้งปุ้นก็ฝากไปทางงานท่านช่างดิษด้วยนึกท่านช่างดิษนี่ช่างใหญ่และเปิ้นหู้จักทุเจ้าโดยจ้างอู้จ้างจ่าโดยช่างดิษช่างใหญ่เฮาเนาะนี่มีเพิ่มเติมเนอะนายพงศกรนางสาวกัญญาณัฐเนอะจันเป่งพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญมาจำนวนแต่100 บาทแม่คำปันสิริพี่น้องวังขำป้อมร่วมด้วยช่วยกันร่วมส่งน้ำด้วยกันจำนวนแต่200 บาทบทต่อจากนั้นก็มีนายโย่งนางจิ่งพี่น้องไตร่วมทำบุญมาแต่จำนวน100 บาทไม่สูงค่าแม่แก้วคำนึกร่วมทำบุญตันไปหน้าแต่จำนวนแต่50 บาทก็รวยแม่ติ๊บเนอะแม่พี่น้องวังขำป้อมทำบุญตันไว้ไปภาคหน้าจำนวนแต่100 บาทตอนนั้นมาก็หมายมีนางสายทองวงตาเขียววังบะขำป้อมเนอะพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญถวายทานไว้ไปภาคหน้าจำนวนแต่200 บาทเด้อนายสมศักดิ์นางสุจิตราก็ชัยเสนอันนี้เจ้านั่นกันเนาะร้านร่วมทำบุญมา200 บาทเด้อไอ้สักเขานะนายสำราญอินทยศร่วมทำบุญมาแต่100 บาทและเพื่ออุทิศบุญกุศลไปหาแม่พรอินทยศโดยตันไปหาเจ้ากรรมนายเวรโดยแต่25 บาทเด้อขอบคุณเด้อไอ้สำราญอินทยศพ่อลุงแม่แก้วเนอะชมพูชิดอุทิศบุญกุศลถวายทานไว้ใบภาคหน้าจำนวนอย่าง100 บาทเด็กหญิงนาเดียน้องนาเดียแต่20 บาทเด้อมาเลยสดาเอาเลยครับขอประชาสัมพันธ์น้อยนะครับเอาเลยเอาเลยคือแขกเรือครับที่มาจากต่างบ้านต่างจองก็เข้ามานั่งในเก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ให้ได้เลยนะครับเพราะว่าแขกต่างหน้ามันจะมีหลายร้ายนะครับเป็นแขกร่างใกล้เงินหิมหอเลยครับเนาะอบตองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดี
ทางสำนักกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มาร่วมการร่วมงานทำก็ดีนะครับเข้ามานั่งในศาลาในเก้าอี้ที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้พี่น้องวังผางก็ดีนะครับพี่น้องอยู่บ้านใกล้เฮียนเฮมวังคำป้อมตรงปอไว้ตะโจกนะครับที่เข้ามาร่วมการร่วมงานเราพี่น้องไทยใหญ่นะครับเก้าอี้ที่จัดไว้ให้นะครับนั่งได้ทุกท่านเลยนะครับพอเรียนเชิญนะครับเข้ามานั่งในศาลาเราเพื่อจะได้เข้าร่วมพิธีในเวลาที่เราจะใกล้จะถึงนี่แล้วนะครับน้องกราบเรียนเชิญพี่น้องผู้คนนะครับผมครับต่อไปก็ไม่มีสอบต.อัมพรเพื่อบุญมาบ้านห้วยทรายนะครับ100 บาทเด็กชายสายเมืองนะครับอันนี้ก็พี่น้องใจใหญ่20 บาทนายเอกชัยเทวันนะนะครับ100 บาทแม่คำบานสิทธิบ้านบางผาง40 บาทแม่หลวงสายทองเตจสุขนะครับพร้อมครอบครัว100 บาทพ่อนันสมบัติแม่มาลีทิพวรรณบ้านบางผางครับอันนี้รายชื่อผู้ที่รับผู้นะครับก็หมายมีทุกปีวันใหม่นะครับเนาะ300 บาทนะครับพ่อหลวงวิชัยจอมใจตระกูล300 บาทพ่อหลวงอนันต์อิตปาน300 บาทพ่อสุทัศน์โกษา1 ลูก300 บาทพ่อกองคำอิตปาน1 ลูก300 บาทพ่อใจโยตา300 บาทนายโสพลชัยชนะ300 บาทพ่ออุดมภักดีนะครับนี่2 ลูก600 บาทผู้ช่วยเพิ่มศักดิ์วังใหม่300 บาทแม่อุ้ยนวลชยอง300 บาทพ่อสมชายหมอกมาเมิน100 บาทพ่อดวงจันทร์จินสุ300 บาทพ่อรองสุขอิทยศ300 บาทแม่แก้วแสนนางจ่อย300 บาทพ่ออาคมชัยมาทอง100 บาทพ่ออาจารย์สมเพชรมโนเพียว300 บาทนี่นายวันชนะบุญมาปะนะครับ100 บาทพ่อทรอินทปัน300 บาทนายนครสุขสีทอง100 บาทนะครับต่อไปก็หมายมีป้อดวงแม่ฟองนายประสิทธิ์หมื่นอาณานะครับอันนี้บ้านเหล่าเป้า40 บาทนายสุพจน์นางน้อยบุญตันนะครับพร้อมครอบครัว100 บาทนายโสพลนางจันทาชัยชนะพร้อมครอบครัว100 บาทนายวิราชนางสีทรหมอกมาเมิน100 บาทพ่อหลวงจรัสแม่หลวงโบบานศรีสุภา100 บาทนะครับครูบอยครูน้อยนะครับบ้านวังผางอันนี้ก็500 บาทสอปตวรฤทัยวันม่วงนะครับ100 บาทนายธานินนางวลีทิพย์กันทยักษ์100 บาทแม่แก้วจาใจ50 บาทนางสาวเนชนกสีทองนะครับ500 บาทนายไพวันอินตะวรนสจิรพันธ์ลวนเด็กหญิงพัทรวดีอินตะวรนะครับนี่ก็100 บาท
เยี่ยมเนาะเยี่ยมแม่สมใจเสียเจ้าพระคนเดียวของพี่เป๊ะอะไปหน้ารีสอร์ทอบต.เพนแสนสุขเนาะอบต.บ้านปักตังสามัคคีนะครับเอาท่านสส.นเรศทำลงวิทยาคุณนะครับขอบคุณนายกว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กับวังพร้อมคณะนะครับเรียนเชิญตั้งนายนะครับเนาะเอาผู้หลวงวิชัยมีหน่อยนะครับเนาะท่านสส.นเรศทำลงวิทยาคุณเพิ่นมาถึงแล้วและนายกว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กับวังนะครับเอารถไปจอดด้านในได้นะครับเนาะเอารถไปจอดด้านในได้เลยเนาะสถานที่เขากว้างขวางเนาะอันผู้เฒ่าแก่เฮาเวลาพระสงฆ์องค์เจ้ามาอันนำเพิ่นเข้าไปตัวเนาะเพิ่นบอกว่าเฮาจัดต่างใดเนาะผู้เฒ่าแก่เอาอันนี้ว่าที่สจ.เฮาเป็นสจ.แล้วเนาะเขาบอกว่าที่แล้วเอาเป็นไปเลยมันว่าที่นี่มันนันหูเรื่องนะสจ.เข้ามาแล้วเด้อชาดาพรหมเสนใจนะครับรอบนี้ได้แน่เบอร์ 2นะเดี๋ยวเขาจะไม่เป็นโคโซกหาเสียงแล้วเปิดน้ำบาลายไฟบออกบอกเบอร์ 2ชาดาพรหมเสนใจน้ำบาลายไฟบออกถนนลุบอกได้เด้อชาดาพรหมเสนใจสจ.อำเภอดอยหล่อเฮาเนาะครับวันนี้ก็หันแล้วอบดีใจเนาะอบอุ่นตัวพี่น้องบ้านตะน้อเฮาแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับบอกว่าจะเป็นตังวังผางวังขับป้อมเนาะโดยหล่อตะจกดงประวายห้วยทรายให้บนห้วยเป่ายงนะครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้เนาะเอามารวมกันสืบชะตาเนาะเพื่อมาฮื้อมันอยู่เย็นเป็นสุขเนาะมาฮื้อได้เจ็บได้เป็นมาฮื้อมันได้ฮอนได้ไม้อย่างเนาะการสืบชะตาลงทานมาน่ะยี่หน่อยพอมีที่ไว้ไว้แน่นอนน้ำเก่งหวยน้ำเก่งหวยน้ำเก่งหวยเร็วเสียตอบใจครับเป็นรักษาอะไรนะปอนครับสำหรับกำหนดการนะครับคำเดียวถ้าเราได้เวลาแล้วเราก็จะได้เรียนเชิญนะครับทางท่านสส.นเรศทำลงวิทยากุลนะครับเป็นคนอุ้มพระธาตุนะครับแล้วเขาจะแห่จากที่นี่มานะครับเนาะทีแรกว่าเขาจะเอาในศาลาเขาก็กลัวผู้เฒ่าแก่เขางงเนาะประเด็นนี้เขาจะอุ้มตั้งแต่พิธีการมานะครับเขาจะแห่ไปที่ยังที่เขาจะส่งน้ำนะครับเนาะขอเข้าใจตามนี้เดี๋ยวถ้าได้เวลาเนาะเดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญทางท่านสส.นเรศทำลงวิทยากุลนะครับเป็นผู้อุ้มพระธาตุนะครับเนาะครับเอาช่วยกันดูแลเด้อแบบว่าจะเป็นตั้งชลบเฮาก็ดูแลเรื่องรถเรื่องรางตัวเด้อเนาะเขาแนะนำต้นตัวประชาสัมพันธ์น้อยนะครับเนอกองเดี๋ยวมาอยู่ตั้งหน้าเพลเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเฮพระธาตุไปนะครับย้ายกองมาทั้งเพศแล้วก็เดี๋ยวเขาจะตุยท่านสสไปมาเดี๋ยวนี้เขาจะเฮพระธาตุจากกองอำนวยการนี้ไปนะครับกองมาครับเอาตั้งฝั่งวันโต๊ะที่ตั้งข้างที่หงกัวเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะเตียวจากเพไปนะครับครับอันนี้ต่อไปก็มามีป้อทวีแม่สุนีใจบุญบ้านวังขับป้อมนะครับร่วมทำบุญ100 บาทนะครับป้อปั่นแก้วแม่เราคำกันทวงนะอุทิศไว้ไปหน้านะครับตันไว้ไปหน้าเนาะ100 บาทแม่สมชัยเสนนะครับตันไว้ไปหน้า50 บาทแล้วก็ตันไปหาเจ้ากรรมนายเวร
50 บาทนะครับพ่อสุทัศน์แม่เทียมโกษานะครับพร้อมครอบครัว100 บาทนะครับสอบต.เพนแสนสุขนะครับสอบต.หมู่เก้าบ้านปักตังสามัคคีนี้ร่วมทำบุญทำ100 บาทแม่แก้วแสนดังจ่ายพร้อมครอบครัว100 บาทนายนิวัฒน์แสนดังจ่ายพร้อมครอบครัว100 บาทครับก็เดี๋ยวถ้าได้เวลาแล้วนะครับเราก็จะได้พระธาตุนะครับเดี๋ยวขอได้เชิญผู้เฒ่าผู้แก่เอาถ้ามีดอกไม้อย่างที่จะเอาไปโหดเป็นอย่างได้นะครับเนาะถ้ามีดอกมีอย่างเอาไปพึ่งไปขายได้นะครับเนาะมีขบวนพระธาตุของเราก็โดยมีท่านสสทำลงนเรศทำลงวิทยากุลนะครับท่านผู้เกียรติได้มาพระธาตุใครมีดอกไม่อย่างก็เอาพระขายได้นะครับเนาะครับปีหนึ่งเขาก็มีเตี้ยหนึ่งนะครับครับปีนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสสนเรศทำลงวิทยากุลนะครับที่ให้เกียรติมาพระธาตุของเราแล้วก็มีท่านสสหรือท่านนายกนะครับว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กับฟังแล้วก็ท่านสจเฮาธาดาภูมิสินใจนะครับได้มาให้เกียรติมาร่วมเราในปีนี้นะครับพี่น้องตลอดทุกคนก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทั้ง3 ท่านเอาน้ำเขามีสป่วยอาดากาปล่อยเอาน้ำเขาเป็นสป่วยท่านผู้เกียรติได้เป็นผู้ทรงเอาสจด่ะก็เอาปาดสจตัวเอาแม่มาลาตัวครับตอนนี้ท่านสสเฮาก็ผู้เกียรติเนาะได้ส่งน้ำเดี๋ยวเจิญเรียนเชิญทางนายกเอาน้ำเขาไม่สปล่อยให้ทางสจเฮาตัวด้วยขอเรียนเชิญทุกท่านที่จะส่งน้ำนะครับเนาะขอเรียนเชิญตอนนี้ก็ตั้งคณะศรัทธาเฮาก็ทำการต้อนรับตั้งแขกผู้มีเกียรติมีท่านสสแล้วก็ว่าที่สจท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกได้อัญเชิญยังพระบรมสารีริกธาตุเจ้าของเฮาสู่หอสงฆ์แล้วก็ได้ส่งน้ำกันไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ญาติโยมปูจานน้ำธาตุได้เลยองค์พระธาตุเจ้าเฮาสู่หอสงฆ์แล้วนะฝ่ายจะปูจานน้ำอบน้ำหอมแต่น้ำขมิ้นส้มปล่อยนั้นก็เจิญได้เนาะเดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธีในการสืบชะตาหลวงประจำปีของเราต่อไปตอนนี้จังรอครูบาอาจารย์ยังมาประครบเรื่องพระสงฆ์พิธีอยู่ในระหว่างการเดินทางเจริญพรพระหลวงเนี่ยเข้าทางในครับเข้าทางในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสสก็ดีและก็ท่านนายกโดยเฉพาะวันนี้ก็องค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อเฮาสนับสนุนงบประมาณมาแถม20,000ปลายเนาะบ่เกิน 25,000จ้ะแต่ว่าจะเพิ่มเติมจ้ะเพราะว่ามี2 งานนี้จะลองการตั้งเจ้าวาดโดยแม่มาปูจานน้ำอบน้ำหอมละเด้อตอนนี้
ทางเจ้าภาพใหญ่นั้นได้ส่งแล้วเรียบร้อยหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายปูจาตามเจตนาด้วยปูจาน้ำขมิ้นส้มปล่อยอย่างนั้นที่ปูจาไม่ได้เป็นกองประชาสัมพันธ์ไม่นะมันก็ห่างไกลกันไปน้อยเป็นอย่างนะตามเจตนา20 บาทปะ มันง่ายนะเนี่ยพี่หลายน้องนักแต่นั้นมีอย่างก็ช่างดิดพรเด้อนะพูดนะปูจาน้ำท่าตอนนี้นะโยมเด้อก่อนที่จะเข้าสู่พิธีสืบชะตานั้นมาแหกหมานก่อนเพื่อความเป็นสิริเป็นมังกรเป็นมงคลวันนี้มี2 งานสืบชะตาหลวงส่งน้ำพระธาตุแล้วก็งานฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสท่านอาจารย์อธิวัตรวรยาโนพูดน้ำท่าเป็นพูดโอ้ให้บัตรตันเลยกันนี่ละเด็กละอ่อนก็มาแล้วเอ้ยละอ่อนแล้วฮือฟรีนึกอีแม่เพิ่นเคลียร์แล้วเชิญเจ้าแต่ก็เดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธีการสืบชะตากันต่อไปวันนี้นะท่านสสนาเลศท่านนายกว่าที่100 ตรีสุรพงษ์ท่านกำนันบุญทรัพย์ปัญญาแล้วก็ว่าที่สจเพิ่นได้มาสืบชะตาตัวเนอะเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลน้ำอบน้ำหอมเมดานีนะโยมเด้อจะผู้ชมผู้จามันนี้มาทางเบ๊ะเนาะถึงลูกเล็กแดงมาเลยก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปดีสู่ในการสืบชะตากันไปเอาคนละขวดวันนี้วันค่ำเลยดูวันแรงบึ้ดจะมีแห่ต้นกันเข้ามาแถมจดชื่อเลยตอนนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวัดพระธาตุเจ้าดอยน้อยประธานสงฆ์ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนึกรอสักกำเนาะดังพระสงฆ์บางตนยังเดินทางมาถึงยังมาบ่ถึงเตือกก็มีทางปุ้นนั้นช่างดิษมีอย่างก็แท็กมาได้เลยที่นั่งกันหน้ายังว่างอยู่เนาะสงวนไปทางให้ท่านสสท่านนายกท่านสจก่อนเนาะทางหน้าเจ้าภาพใหญ่และคำเดียวก็จะได้ซุ้มจัตตานั้นก็เมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการเนาะที่วัดวรยาโนเจ้าว่านี่จะได้สื่อจัตตานั่งซุ้มนึงพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาลูกพระหลานเนนซุ้มหนึ่งแถมซุ้มนึงก็เจ้าภาพใหญ่วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสสนาเลศเป็นประธานอุ้มพระธาตุโดยท่านสสนาเลศทำลงวิทยาคุณเนาะที่พยาคุณวันนี้ท่านก็ได้มาสืบชะตาหลวงโดยในนามของทางพ่อหลวงวิชัยจอมใจตระกูลพร้อมด้วยคณะศรัทธาก็ยินดีต้อนรับเนอะทุกคนทุกท่านก็เดียวก็จะได้ให้ศรัทธาญาติโยมเราได้สืบชะตาผูกข้อไม้ข้อมือมาตอนนี้นะโยมเนอะมาบูชาน้ำอบน้ำหอมทางแวะ เอาวันนี้พี่หลายน้องนักมีเพิ่มเติมเนอะขอบคุณพ่อสมเนอะครอบครัวของพ่อสมแม่เสรีปัญโยห่วมทำบุญเนอะพี่น้องบ้านเหล่าเป้ามาแล้วจำนวนปัจจัย100 บาทพ่อจำรัดแม่อุ่นเรือนนะฮะถาวรห่วมทำบุญตานไปหน้าแถม100 บาทแล้วก็มีนายอดุลนางบัวจันทร์อินทปานร่วมทำบุญแถม100 บาทแล้วก็มีนายนิรันดร์นางบัวบลมนะฮะบลมพรหมเสนร่วมทำบุญมาแถม40 บาทนะตอนนี้ได้เวลาแล้วเนาะอันนี้ย่ำได้อ่านในบทเรียนพระหลวงสุขจะอ่านต่อเพราะว่าตอนนี้พ่อมอยว่าเพิ่นได้เวลาแล้วนะตัดสัญญาณเข้าสู่ทางในเด้อช่างดิษจะได้ตัดสัญญาณขอเชิญท่านสสท่านนายกเด้อเข้าสู่ที่รับรองเลยนะฮะตอนนี้เลยเนาะเข้าสู่ที่รับรองเลยนะฮะสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติเกินเข้าทางในเลยนะฮะ
ขอกราบนมัสการนะครับท่านพระครูสาธุกิจจันนันท์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยน้อยเจ้าคณะอำเภอดอยลอของเรานะครับแล้วก็พระเถรานุเถระทุกรูปทุกตนนะครับด้วยความเคารพนะครับตอนนี้เวลาก็9 โมงบ่ายเกือบจะ10 โมงแล้วเนาะเราต่อไปเราก็จะได้เริ่มทำพิธีทางศาสนากันนะครับซึ่งวันนี้บ้านตะล้อของเรานะครับหรือว่าวัดพรหมมงคลตะล้อของเราก็มีการสืบชะตาหลวงส่งน้ำพระสารีริกธาตุนะครับประจำปี 2568 แล้วก็ฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสวัดพรหมมงคลตะล้อตัวนะครับวันนี้แล้วก็จะมีพิธีมอบกิตติบัตรเนาะคือกับคณะกรรมการบ้านวัดพรหมมงคลตะล้อของเรานะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านสสนเรศดำรงที่พยากุลเข้ามาในพิธีขอเชิญนายกนายกแล้วก็ว่าที่สจเอาตัวนะครับอบต.บัวทองเข้ามาตั้งในพิธีเนอะครับขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับแม่ล่าบุญธรรมบ้านวังผาง100 บาทพ่อดวงจันทร์แม่แสงจันทร์สิริกิจ100 บาทพ่อสายยานแม่กายสอนวงสิงห์100 บาทนายบุญมานางศรีเมฆโพธิบ้านวังผาง40 บาทผู้หลวงสมบูรณ์แม่หลวงดาคำมะมุงบ้านไร่โบน100 บาทนายจรัสนางน้ำฝนตันแก้วนะครับบ้านละเป้า100 บาทพ่อคำจันทร์แม่จันดีจินสุ50 บาทพ่อสมแม่ศรีปโนนะครับ100 บาทที่บ้านละเป้านะครับพ่อจำรัดแม่อุ่นเรือนถาวร100 บาทนายอดุลครูบัวจันทร์อิตปัน100 บาทนายนิรันดร์นางบรมพรหมเสน40 บาทนะครับยกเลย
ครับทางสอบต.ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วเชิญเข้าไปนั่งตรงในเด้ออบต.เดชเกียวสุริยะอบต.โอวาทเตจสานะครับอบต.ซ่าสุรเสนแล้วก็ท่านรองนายกนะครับอบต.หลายๆท่านเนาะหมู่16บ้านหนองผามนะครับเชิญตรงในเด้อท่านสอบต.ทุกท่านครับเชิญเข้าไปนั่งตรงในครับต่อไปก็มามีครอบครัวนายนครินทร์นางแสงดาอินทปานนายทิติกรอินทปานนะครับ100 บาทนายสำเริงตุยล่านสนิพาถาวรนะครับเด็กชายธนกฤษตุยล่านะครับ100 บาทนายแดงนางยุพินเจตสุ100 บาทนะครับครอบครัวของอาจารย์ประกิตแม่ไพวานจอมแปง100 บาทนะครับเจ้าก่อนอื่นนะเจ้าต้องขอกราบไหว้สานะเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปบัดนี้ข้าพเจ้านางวฤทัยหวานม่วงนะเจ้าขออ่านรายชื่อรายนามนะเจ้าเป็นตัวแทนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าในการประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้นะเจ้าท่านแรกนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยกุลนะเจ้าเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้าเจ้าลำดับต่อไปนะเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไดลอว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์กราบวังนะเจ้าเป็นจุดเทียนนาวะโลตุระ นาวะโลกุตระธรรมนะเจ้าเล่มที่1นะเจ้าขอกราบเรียนเชิญเจ้าเจ้าท่านที่2นะเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าคุณสำราญคุณจิตราพรพึ่งจิตประภัยนะเจ้าจุดเทียนเล่มที่2นะเจ้าเจ๊ต่ายร่วมด้วยเจ้าเรียนเชิญเลยค่ะเนี่ยสำราญกับเจ๊ต่ายนะเจ้าเจ้าลำดับต่อไปนะเจ้าจุดเทียนเล่มที่3ขอเรียนเชิญคุณป้าวันลาหอยแก้วนะเจ้าขอกราบเรียนเชิญนะเจ้าจุดเทียนเล่มที่3นะเจ้า
เจ้าท่านต่อไปนะเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าผู้สมัครนะเจ้าหมายเลข2คุณธาดาพรหมเสนใจนะเจ้าจุดเทียนเล่มที่4นะเจ้าเจ้าลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านที่5นะเจ้าท่านรองบุญมีเมฆโพนะเจ้ารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในรอนะเจ้าจุดเทียนเล่มที่5นะเจ้าลำดับต่อไปนะเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าพ่อหลวงบุญธรรมมีคณะนะเจ้าพ่อหลวงบ้านห้วยทรายหมู่ที่20นะเจ้าเจ้าลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะเจ้าพ่อหลวงวีรพงษ์ยินตปานนะเจ้าพ่อหลวงหมู่ที่7บ้านวังคำป้อมนะเจ้าลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะเจ้าพ่อหลวงวิโรธคำมุงนะเจ้าพ่อหลวงหมู่ที่23บ้านไร่บนนะเจ้าเจ้าแถมท่านหนึ่งนะเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าพ่อหลวงวีรศักดิ์นะเจ้าพ่อหลวงบ้านดงประวายนะเจ้าหมู่ที่8นะเจ้าตอนนี้การจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยตลอดถึงเทียนนวะ9เล่มก็สำหรับแขกผู้มีเกียรติก็ได้จุดกันเสร็จสิ้นลงไปนะครับต่อไปเขาจะได้ทำพิธีทางศาสนาสืบจักตาหลวงในวันนี้นะครับขอคณะศรัทธาบ้านตาล้อก็ดีต่างบ้านต่างจองก็ดีตั้งอกตั้งใจนะที่มาในงานในวันนี้นะครับ
ศรัทธาเฮากราบพระพร้อมกันเด้อกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอาราธนาศีลพร้อมกันเด้อมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาเทสารเนนะสังปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาเทสารเนนะสังปัญจศีลานิยาจามากาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาทิสารเนนะสหปัญจศีลาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติปตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอานาติปตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุลาเมรยามัชฌะปมาทฏานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌะปมาทฏานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังบิโสทะเยสาธุสาธุสาธุการไหว้พระรับศีลก็จบลงไปนะครับต่อไปพระสงฆ์องค์เจ้าจะได้เจริญพระพุทธมนต์เจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยกุลนะเจ้าเป็นผู้จุดเทียนบาตรน้ำมนต์นะเจ้าจุดเลยได้ปะนี่จุดได้นะเป็นจุดได้เลยมัดกันขนาดวิปติเลยขนาดวิปติเลยวิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาศายาปริตังพรูธมังคารังวิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพายาวินาศายาปริตังพรูธมังคารังวิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายาปริตังพรูธมังคารังปริโตนะเมตังสเมตาปะทันตาอาวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริกรตเตจันตริเขวิมาเนติเประเทจกาเมตรุวะเนเขวัตุมิเกเตปุมมาจยันตุเทวสลวิสเมยกากตาปนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจัตตังสาตโวเมสุนันตุธัมมสวนาการุยัมวรันตาธัมมสวนาการุยัมวรันตาธัมมสวนาการุยัมวรันตาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินะโมเมสัมมาพุทธานันตวัตติสาวะโนตันอังกาโลมาเวโรเปตังกาโลมาหายาโสสารนังกาโลโลกาอิโตดิปังกาโลโชตินาโลนันโยชนะปะโมโมมังกาโลโอเลสะสะโพสุมาโนติโลเลวะโตลันติวัตาโนโสปิโตปุนาสัมปันโนอนุมาตาสิจานุตโมปะทุโมโลกาปัจจโตนาลาโตวัลสาลติปะทุโมตาโลสัตตาสาโลสุเมโทกัมปุงกา
โลสุจัตโตสัพพะโลกังโภปิยตัสสินัลลัสสะโพอัตตัสสิกาลุนิโกธัมมัตสิตาโมโนโตสิทัสโสจโมโลเกติโสจาวัลละตังวะโลกุโสจาวัลละโลพุทโธวิปัสสิจาอนุปโมสิกิยปายโตสันนาเวสะโพสุขันนายะโกกะกุสันโดสันตาวะโหนาคัมมโนละลัญจาโหกัสสะปุสิริสัมปันโนโกธัมโมสังฆายะปุงกะโวอัตตวิสันติสังฆาตาหิเมพุทธมะเอติกะกะลุณาปุณาสัมปันนะสัพพะโลกะเวปุญจิตาเอเตนะสัพพะลาพุทธาอุตตมะอังกะปุงกะลาเดปิสังฆาปุณัมมะสุเวเตเยอัมมะตังวะตังเยเตทิตาจามังกาลาหุนติสัมปตาอันตวิสันติเมพุทเทอหัมมันตามิเตสังยาเนนะสิเลนะขันติเมตตาภะเลนะจเตปิโนอนุรักขันตุอโลกายเยนะสุเขนะจาอันตวิสันติเมพุทเทโยนะโลสัลลานังเกโตกัปปานิสัตตะสหัสสานิทุกขติโสนะกัจจติอัตตวิสันติพุทธปริตาโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมธัมมะธัมมัสสะสวะกตัสเสวะเตนิทานะโมมะอะสังฆัสสะมิวิสุทธัสสิลติติโนนะโมมะตายรัตตัสสะลัตตานัตยาสัสสะทุกันนะโมมะกตินัสสะนัสสะวันโดนัยยัสสะปินะโมกัลลปะภะเวนะเวกาชันโตปะทาวะนะโมกัลลานุภะเวนะสุวันติวันโตสัมปันธานะโมกัลลจัตเตเจนะวิธิเมโหเมเดชวาสัจจโลกัสสะวุติภวันตุสัพพะทัสสะสะนัมปิจาโลกันจเทวันละกันตุสัมปันธโสติงหุนตุสุขียัมปิปะลิวะเลหิอัตตโนอนิกาตุมานะหุนตุสัสสะปิหิยะติวิลัจจโตวะโจระโตวะมนุสัตโตวะมนุสัตโตวะอังคิโตวะอุตตะกะโตวะปิสัจจโตวะกานุกะโตวะกันทะกะโตวะนังกันกะโตวะชนะปะนะโลกะโตวะอสันธัมมะโตวะอสันติติโตวะอสัมโมลิสะโตวะจันตาอันติอาสมิงกะโพนะโกโกละอาหิวิสิกาติปิอาจันตาลาสะสุกะละมะหิสายะปะละภาสะอินานะโนวานานาโลกะโตวานานาอุปัตตวะโตวะอะระกังกันหันตุปานิธานาโตปัตตายะตถาคตัสสะทัสสะปะละมิโยตัสสะอุปปะละมิโยตัสสะปะละมันดาปะละมิโยปัญจมหาปาลิจเกติโสจาริยัมปัจฉิมภะเวคะภวะกันติงสติงอภินิกามะนัมปะทานะจาริยัมโพธิปัลลังเกมาลาวิชัยยังสัพพัญโยตายานาปฏิเวทังนาวะโลกุตาละธัมเมติสัพเพปิเมพุทธะโคเนอวจิตวเวสาลิยานิสุปะกาลันนาเลสุติยามาลาติปาลิตังกาลนโตยัจจมะอนันตเทโลวิยากาลุญญาจิตังโอปันดาเปตวะโกติสัตตสหเสสุจังกาวาเลสุเทวตายาสานัมปติกันนันติยัญจเวสาลิยัมโบเลโลกามโนสารุปิกาสัมบุดันติวิธรรมปยังคิปมันดาลาตาเปสิปาลิตันธรรมนามะเอเกวันนาจาปาลานาปันติตานันจะเสวนาปูชาปูชานิยานังเอตัมมังคาลามุตตะมังปฏิโลปฏิสาวะโสจาภูเมจักาตาปุญญาตาตัสสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคาลามุตตะมังภาหุจัจจันจสิปัญจวินัยโยจะโสสิก
กิโตทุบาทินตาจายาวาจาเอตัมมังกลามุตตะมังปิโตปัฏฐานังบุญตาละตาสังฆะโหนะอาจากัมมันเตตัมมังกลามุตตะมังตานันเจตัมยาจาตากานันจะสังฆะโหอนาวาจานิกัมมันเนตัมมังกลามุตตะมังอะละติวิลาติปะปะมัจจาปนะจะสัญญโมอัปปะมันโดจะธัมเมสุเอตัมมังกลามุตตะมังกลาโมจานิวัตโตจะสันโตติจังกตัญโยตังกาเลนะธัมมะสวรนังเอตัมมังนะโมตัมมังคันติจะโตวะจัสสะตะสัมมานันจะนังกาเลนะธัมมะจักขัจฉะเอตัมมังกลามุตตะมังจะโพจะพรหมจาริยัญญาริยาสัจจานันตัสสะนังนิพพานะจะจิกิริยาจะเอตัมมังกลามุตตะมังมุนัสสะโลกะธัมเมหิติตังยาสานังกัมปติอาโสกังวิราชังเขมังเอตัมมังกลามุตตะมังเอตานิสานิกัตวานามาปาลาจิตาสัพพันตโสติงกัจจันติตันเตสังกลามุตตะมันติมหามังกลาโสตังยังจินเจเวตังอิตาวะหุลังวะจุวายังรัตนังบานิตังนาโนสัมมาทิตาตาคาเตนะอิตัมปิพุทเตรัตนังบานิตังเอเตนะยนะโสวัตติหุนโตกายังวิราคังอามาตังปานิตังยาทัสสังฆาสังกายมุนิสัมมาอิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินเจอิตัมปิธัมเมนะตานัมปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตติหุนโตยัมบุนะเสโทวาริวันนะยิโสจิสัมมาทิมานันตาลิกัญญามาโอสัมมาทินาเตนะสัมโมเตตัมเปธัมเมลัตตานัมปานิตังเอเตนะสัจเจนะเทวันโดยปุคลาอัตตาสัตตัมปสัตตาจัตตาริเอตานิโยคานิหุนติเตกินายะสงการนาสสาวกาเอเตสุตินานิมาปารานิตัมเปสังเกลัตตานัมปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหุนโดยสุปยุตตมานัสสะลัมนาเอนานิกามิโนโคตัมมาสัจนัมปิเตปันติปัตตาอมาตังวิไกอาลัตตามุตตานิปุติปุจจามานาอิตัมปิสังเกลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหุนโตกินังมูลานังนาวังนาทิสัมภวะวิลัตตาจิตายติเกปวัสสามิเตกินาปิจาวิลุลาหิฉันทางปันติทิลายาทายัมปะริโภอิตัมปิสังเกลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหุนโตเมตัญจสัพพะโลกัสสมิมานะสัมภวะเยอปริมาณังอุทังอโนจติลิยัญจะสัมปันธังเวรมะสัมปันธังวิตัญจลังนิสินโนวะสยโนวะยวะตัสสะวิกตเมโตตังสัติงาตินไตยะพรหมเมตังวิหารังอิตมะหุติติจานุปกัมมสิรวัฏสะเนนะสัมปันโนทะเมตุวินัยเกตังนาหิจตุกัปปะสยังบุญนาเดติติกาลนิยเมตตาสุตาทิโลเกศิลาคุโนสัจจังสุจัยยานุตยะเตนะสัจเจนะกะอามิสัจกิริยามนุตรังอวจิตวธัมมะปะลังจริตวบุปเกชิเนสัจจบัลลาวะสยสัจกิริยามังคสะสันติปะกาวันจนะบาคาวันจนะมัตตปิตาจเนกันตาจัตตังเวนังบัติกามาสาสังเกกันเตไมหัมมาปัจจลิโตสิกิวะเสติโสราสกาเลสานิวุตกัมวัฏวายะตติกิสัจเจนะเมสมุทันติเอสเมสัจจปารามิติอัปปมโนพุทโธอัปป
โนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปะมานาวันตานิสิลิสาปานิอาหิวิชิกาสัตตาปาติอุณนานามิสัลลโภโมชิกากาตาเมลังกากาตาเมปาลิตาปาติกามันโตโบธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานันติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิเศษจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโลปุริสัทธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตะธัมโมทินิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริโอเลสโยกานิอัตตาปุริสาปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลานิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสาติสัทธาสุเกนะลังกันโตโมทาสันติกาลาทุวังเทหิตวังลักขิโตสันโตโมโตสัมมาปะเยนะจัสสะปะโลกาวินิโมโตสัมปะสันตาภวติโตสัมภเวลามติกันโตนิโพโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชันโตสัพพะโลกวินาสันตุมาเตภวตุนตรายโยสุขิติกายโยโคภวะอภิวัตนาสิริสานิจัมโพธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวะดันติอายุวันโนสุขังภาลังสัทธาสุเกนะลังกันโตโพธิสันติกาลาตุวังเตหิตวังลักขิโตสันโตโมโตสัมภะปะเยนะจัสสะปะโลกาวินิโมโตสัพพะสันตาภวติโตสัพพะเวลามติกันโตนิโมโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันโตสัมภะโลกวินาสันตุมาเตภวตุนตรายโยสุขิติกายโยโคภวะอภิวัตนาสิอนิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวะดันติอายุวันโนสุขังภาลังสัมปิติโยวิกาลันโพสังโฆจติสังฆาโตธัมมานังวิจัยโยทัตเวริยมัสสัตปัจจติโพสังฆาสันตติปฏิตามุนีนาสัมมาราคาตาสัมภวิตังกตาวาอุลิกาตาสัมวัตันติอภิญญายานิปานายาจาโพธิยาเอเตนะสัจวะเจนะสุทิเตหุนตุสัมมาทาเอกัสสมิงธรรมะเจนะโดโมกัลลานันจักกัสสะบังยิลาเนตุกิเตนิสวาปุสังเกสัสสะเทสยิเตจะธัมมาปินันติตวโลกังติงตุตังอาเนเตนะสัจวะเจนะสุติเตหุนตุสัมมาทาเอกาทาธัมมาราชาปิเกลันเยนะนิลิโตจุนนาเตเนนะตัญเยวะปนาปิตวานาสัทธาลังสมุทิตวะจาปนาธัมมาวุตติฐานาโสเอเตนะสัจวะเจนะสุติเตหุนตุสัมมาสัมปะหินาเตจาปนาตินันนัมปิมะเหสินามังคะกะกิเลสาวะปัตตโนปันติธัมมาตังเอเตนะสัจวะเจนะสุติเตหุนตุสัมมาดายันทุนิมิตังอาวะมังคะลัญจโยจามนะโพจังกุณาสัสโตมาปังกะโหตุสุปินังอากันตังบุญอนุภาเวนะวินาศเมนโตยันทุนิมิตังอาวะมังคะลัญจโยจามนะโพจังกุณาสั
สัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินังกันตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนโดยันโดนิมิตังอาวะมังคลัญจโยจัมมานะโพธิคุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนโตปะหุงสังสัมมาปินิมิตัสสะอุตันตังริเมฆะลังโหติตะโกลาสะเสนามาลังธนาทิธรรมวิธินาจิตวะโมนินโดดันเดชะสะภวันตุเตชะยมังคลานิมาลาติเลกามาปิโยติตาสัมปาลาติโกลัมปนาลาวังกัมมะกัมมะดาดายังกังกันติโสดันตวิธินาตวะโมนินโดดันเตชะสะภวันตุเตชะยมังคลานินาลากิลิงกาจาวะลังอธิอัตตาภูตังทาวะกิจังกามาสนิวาสุทาลุนันตเมตตาโมเจกวิตินาจิตาวะโมนินโดดันเตชะสะภวันตุเตชะยมังคลานิอุกิตังกังกามติอันตาสุทาลุนันตทาวันติโยจนะปะตังโกลิมาลาวันตังอิติปิสังกัตมโนจิตาวะโมนินโดดันเตชะสะภวันตุเตชะยมังคลานิกัตวานากันนาโมตาลังอิวะกัมมินิยาจินจายาตุจาวาจานาจานากายมาเจสันเทนะโตมาวิตินาจินตาวะโมนินโดดันเตชะสะภวันตุเตชะยมังคลานิสัจจังวิหายมาติสัจจังกวาตาเกตุงวาตาปิโลปิตามานังอติอันดาโมตังปัญญามติปัจจาริโตจิตาวะโมนินโดดันเตชะสะภวันตุเตชะยมังคลานินันโทปะนันนามุจักังวิพุตังมาอิติงโบเตนะเดนะพุทธเกนะนามาปะยันโตอินโตปัตเตสาวิตินาจิตาวะโมนินโดดันเตชะสะภวันตุเตชะยมังคลานิทุกขาติติพุทธเกนะสุทัตตังบัมมังวิสุทธิสุติมิติปังคาปิตานายานากาเทนะวิตินาจิตาวะโมนินโดดันเตชะภวันตุเตชะยมังคลานิตาปิพุทธชะยมังคลาอันตะกันทายโยวัตโนตินาติเตสาลาเทมาตันติตานาเนกวิวิตานิยุปันดาวานิโมขังสุขังอริกัมมายานะโรสะปัญโยมหากาลุนิโกนะโรหิตายาสัพพปานินังโบเอตวะปาลามิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะวะเจนะหุนโดเตชะยมังคลังโตโพธิยาโมเลสังกายานังนันทิวัตโนเอวังดวงวิจัยโยโหหิจยาตุจยามังคเลอะปะราชิตาปัลลังเกจิเตปัตตวิภูกาเลอะปิสิเกสัมปะมุตตานังอังคัมปันโตปะโมทันติสุนักขันตังสุมังคลังสุปะปะตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุยิตังปัมมะจาเลสุปัตตังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะตะกินังปะตะกินังมโนกัมมังปณิติเตปะตะกินังปะตะกินานิกัตวานาราปันตันเตปะตะกิเนนะทิเมตาลานังอัญญพุทโธเมตาลานังวะลังเอเตนะสัจจวะเจนะหุนโตเตชะยมังคลังนาทิเมตาลานังอัญญังธัมโมเมตาลานังวะลังเอเตนะสัจจวะเจนะหุนโตเตชะยมังคลังนาทิเมตาลานังอัญญังโกเมสาลานังวะลังเอเตนะสัจจวะเจนะหุนโตเตชะยมังคลังยังกิมจิลัตตานังโลกิวิจติวิวิตังบุญโตลัตตานังบุญรัสมานาทิรัสมาโสติปวันตุเตยังกิมจิลัตตานังโลเกวิจติวิวิตังบุญโตลัตตานังธรรมะสมังนาทิตัสมาโสติปวันตุเตยังกิมจิลัตตานังโลเกวิจติวิมิตังบุญโต
นาตานังสังฆาสมังนันติตัสสะมาโสติภวันตุเตโอตปะสัมปันนาสุขาธรรมะสัมมาหิตาสันโตสัพพุริสโลเกเทวะธรรมเทวุจาเลสันติปะกาวัจนะสันติปะกาวัจนะมัทธาปิตาจาเนกันตาจัตตาเวทัมปฏิกามาสยาธานากาตาพุทธเสตวมาลังสวานังจตุสัจจังมัตตาราจังเยปิปิโสนาลาสาภะอังกาลาตโยปุตตะอัตตาวิสตินายังกาสัมเปปฏิทิธรรมยังมัตตะเกเตมุนิสาราเสปฏิทิโตมยังบุตโตธัมโมนาวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตมยังโมเลสัพพะคุณากาโลตันเยเมอนุโลโตสาริปุตโตจันตกิเนโกนันโยปิติปังกาสามิโมคาลาโนจาวามะเกทักกิเนสวะเนมยังอาสุมานันดาลาอุโลกัสสะปุจจามหนะโมอุปสุวามาโสตะเกเกสันเดปิติกากาจามิสุลิโยบาบาปังกาโลนิสินโนติลิสัมปันโนโสวิโตโมนิปุงกะโมกมาลังกัสสะโพธิโลมาอิสิจิตาวัตโสโตมยังวัตเนนิจัมปะติตาสิกุณากาโลปุณโนอังกุเลมาโลจาลีนันจาทิวาดีอิเมปัญจมาเทลานาลติกามามาเสสะสิติมาเทระจิตาวันโนจิโนลาสัจลันตาจิลาเตเชนะอังคามังเกสุสันติตาลัตนาปุณาสุอาสิตาคิเนเมตาสุตากังดัสกังบัญจสุอาสิวะเมอังกุลิมาลากังขันดาโมลาปาลิตัญญาอันนาติยาสุนตากังอากาเสชะทันนังอาสิเสสะปะกาลาสันตินาสินานังบาลาสังยุเตธัมมาปะกาลาลังกเทวะสันโตเมสังกเจนะสัมมาสัมพุทธะปัญจเลมาตาปิตาลีลาสัตตาปะลัญญันโตปันตวาสิสาวินัยยังยันโตอนันตาคุณาเทสะสะจินะปัญจลามาสัมทิวิหารัตตังมหิตาเลสันตาปะเลนตุมังสัพเพเทมหาภูเรสัสสะปะหิเจวะเมกะโตโลกะโตสุลาโภพุทธานุภาเวนะจิตโตปันตาโวธัมมานุภาเวนะจิตตันติสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตตันตาลายโยจาลามิธัมมานุภาวะลิโตติจายาปัญจละนาลาสกัตานิติตาติอุณาชาวิจัยโยธัมโมโลเกอนุตตาโลสัมปัสสัตไตตาตายะทงกังกันไอเตปะริวะเตระตันเตอมนุสิปะวะเกมะยังเกนะเกวิเสโพเตอะกาลัมมาลาเนนะจะสัพพะสัมมามาลานามุตโตตะเปตวะกาลัมมาลิตังตะเสวะอนุภาเวนะอันโตเตโวสุขิสันนาสุตาสีลังสัมมาทายะธัมมังอลิตังจะเลตะเสวะอนุภาเวนะโตเทโวสุขิสัตตาลิกิตังจินเตตังนังดาลานังวาจานังวะตุงวะเลเนสานังสุตระตัสสะอายุภาวะตติกัตวะพุทธาลาตานังโอสะทังโอตามังวะลังอิตังเทวามนุสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสันโตปัตตาวาสัมเบทุขาอุปัสสะเมนตุเตสังกัตวะธัมมาลาตานังโอสะทังโอตามังวะลังปาลิลาอุปัสสะมานังธัมมาเตเจนะโสตินานาสันโตปัตตาวาสัมเบปยาสัมเมนตุเตสังกัตวะสังฆลัตตานังโอสะทังโอตามังวะลังอาหุนายยังบาหุนายยังสังฆเตเจนะโสตินานาสันโตปัตตาวาสัพเพโลกาปัสสะเมนตุเตเปสัทธังเทวามโนสานังกังกุตังติเตกังลาจังอามิลังลาวันนันเจวาสัพพะปายาติวินาสันตุเอกะ
ตวิติจตุปัญจตาตาดินังตาตายาวะทุกขเวนะสันโดสิวิตานังตาตันโดเตสิวิตานังตาตันตัสสะอายุวันนังทุกขังบาลังชีวิตานานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขิสันตาชีวิตานังจโยตัตวะโอสัตถังโมตตาภังวาลังสาลีลังทุกขังนาเตสิเปสัจจังนาลังมังตัสสะมากัลยานังนิจายังสัมปัลลายานังบุญญาณิปัลลโลกัสสมิงปฏิทาหุนติปานินาอิมินาชีวิตาเนนะตุมากังกิงบาวิสาติริกายุกาสัตตาหุนโตสุขิตาหุนโตสัพพะทายโยโสตตาติสังกัจจังสิลาวันเตสุตาติสุนานาทานังวาลังชีวิตานังมหาปาลังเอวังมาอิติกาเอสายะตังบุญญาสัมปนังมาธิลาภัสสังสันติปันติบุญญาสันติอาติยัสสาวิจัยโยนิธิโตอินทจัตตาเทวจัตตาปัมมาจัตตาพรหมจัตตาอิสิจัตตามหาอิสิจัตตามุนิจัตตามหามุนิจัตตาบุริจัตตามหาลิจัตตาจังกวัตติจัตตามหาจังกวัตติจัตตาบุตตาจัตตาปัจเจกบุตตาจัตตาอรหันตจัตตาสัพพสิทธิวิจัจจานังสัตตาสัพพโลกาจาริยานังสัตตาสัพพโลกานิปาติยานังจัตตาเอเตนะสัจจวะเทนะตุยังสวัสดิหุนตุตุยังสหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติธังโหโลสหายะอินทจัตตาเทวจัตตาพรหมจัตตามหาพรหมจัตตาอิสิจัตตามหาอิสิจัตตามุนีจัตตามหามุนีจัตตาปุริจัตตามหาปุริจัตตาจักรวัฏิจัตตามหาจักรวัฏิจัตตาพุทธจัตตามหาเจกพุทธจัตตาละหันตจัตตาสัพพสิทธิสัจจานังสัตตาสัพพโลกาจาริยานังสัตตาสัพพโลกานิปาติยานังจัตตาเอเตนะสัจจวะเทนะตุยังสุวัสดิหุนโตตุยังอายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติธังโลโลสหายะอินทจัตตาเทวจัตตาพรหมจัตตามหาพรหมจัตตาอิสิจัตตามหาอิสิจัตตามุนิจัตตามหามุนิจัตตาปุริจัตตามหาปุริจัตตาจักรวัฏิจัตตามหาจักรวัฏิจัตตาจัตตาปัจเจกพุทธจัตตาอรหันตจัตตาสัพพสิทธิวิทาจัตตานังสัตตาสัพพโลกาจาริยานังสัตตาสัพพโลกาทิปาลิยานังสัตตาเตนะสัจจวะเจนะตุหังสุวัสดิหุนตุตุหังสหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติธังโหโลสหายะสิลิติติมาติเตโชจายะเสติมาหิติมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิกาลันสัสปันตาลายานิวาลันนาสัมปันตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะวะติงสาปุริสารกานานุภาเวนะสิตายานุภายัญชนะนุภาเวนะอนุตตรสัตตมังคลานุภาเวนะสัมปันนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะตัสสะปาลามิตานุภาเวนะตัสสะอุปปาลามิตานุภาเวนะตัสสะปาลามัตตาปาลามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญาเวนะบุตตานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเดชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะปาลานุภาเวนะยยะธรรมานุภาเวนะจตุลสิทธิสาสะธรรมังคัญ
นดานุภาเวนะเนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอันตังยิกามกานุภาเวนะอัตตสัมมาปฏิยานุภาเวนะสารปิญญานุภาเวนะสัตุสัจจายานานุภาเวนะนัสสะปัลลายานานุภาเวนะสัพพัญญตายานานุภาเวนะเมตตากโรนามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัมปปาลิตานุภาเวนะรัตนาตายาสัลลนานุภาเวนะตุยังสัพพโลกสุขุปันตวะดุงกะโดมานะสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาเปเวนะสันตุสัมปะสังฆปะตุยังสัมมิจันโตติกายโยกะตุยังหนตุจัตตาวะสักชีเวนะสัมมังเจโกหนตุสัพพะทากัสสะภวนาภูมิขังกามะสัพพะตารกะกะเทวตาสัตตตุมเหอนุรักขันตุทุกขปันตาจานิทุกขปายาปันตาจานิปายาโสกปันตาจานิโสกาหุนโตสัมเบปิปานิโนเอตวัตตาจามเหิสัมปะตังบุญญาสัมปะตังสัพเพเทวะนุโมทันโตสัพพะสัมปติสิทธิยาตานังตันโตสัตตายะนังรักขันโตสัพพะตาภาวนามิลาตาวันตุกัจจันตุเทวตาคัตตาสัพเพพุทธาบาลปัตตาปัจเจกานันจายังบาลังอาระอันตานันจติเชนะละคังบันดามิสัพพะโสพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปัตุตโมพุทธามังคลาภะกัมมะสัมปะทุกขะปะมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธวิโรตุตัสโสอนุงธัมมะมังคลาภะกัมมะสัมมาปะยาปะมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคลามะกัมมะสัพพะโลกาภะมุญจเลอโลกายาภะละมะลาภะสันตุติมภะละบังดานาสัจจะปะละมายาตินิพพานังปะละมังสุขังสาธุเจ้าลำดับต่อไปนะเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าคุณสำราญคุณจิตราพรพึ่งจิตประภัยนะเจ้าเอาปัจจัยนะเจ้าไปวางไว้ที่สังฆทานในสังของพระพูดก่อนนะเจ้าคุณสำราญนะเจ้าไปไหนคุณพระพูดยังเจ้าเอาเสียบเจ้าลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญคุณวันลาหอยแก้วนะเจ้าเอาปัจจัยไปถวายพระสงฆ์รูปที่หนึ่งนะเจ้ายงขันสุมาบัปปะเคนนะเอาเสียบไปเจ้าเอาเสียบไปก่อนเจ้าเอาไปเสียบเสร็จเลยก่อนเสียบเสร็จเลยก่อนเริ่มกระเดียดจะว่าไปละเจ้าต่อไปขอเรียนเชิญนะเจ้าสปต.เดชแก้วสุริยะนะเจ้าเอาปัจจัยมาวางรูปที่สองนะเจ้าพระสงฆ์รูปที่สองสปต.อัมพรเพิ่มบุญมานะเจ้าสปต.รอบที่สามนะเจ้ารูปที่สามต่อไปสปต.เพียรศรีปทุมธานะเจ้าเอาปัจจัยเสียบ
พระสงฆ์รูปที่สี่นะเจ้าสปต.นัดกิชาคำเสนนะเจ้าเอาปัจจัยเสียบที่พระสงฆ์รูปที่สี่นะเจ้าสปต.หมู่ที่14นะเจ้าเอาปัจจัยเสียบพระสงฆ์รูปที่5ต่อไปขอเรียนเชิญสปต.เพนแสนสุขนะต่อไปขอเรียนเชิญสปต.พระหลเซนจีนะเจ้าต่อไปขอเรียนเชิญผอกองสาธารณสุขนะเจ้าผอป่วยนะเจ้าต่อไปขอเรียนเชิญเลขาเกียงไกรคุณยานะเจ้าต่อไปขอเรียนเชิญสปต.พี่ชัยสาลินจานะเจ้าต่อไปขอเรียนเชิญสปต.โอวาทเตจสานะเจ้านี่แม่ผมได้จากแห่งสัญญากรรมได้จากฟาโลมีโมโหที่โกรธล้างเตื้อสวยล้างจานถ้วยถาดบ่อปอสะอาดมดใส่ลงลืมไปบังปาดด้วยความประมาทลาซากูเป็นพยาโทษใหญ่จริงตกแต่งได้นำมายังผู้ป่าดวงดอกตั้งเขาตอกและลำเตียนมาจำเนียนไว้เนื้อคันน้ำสุกันโรตากาสายเชื่อนจอยผู้ขาน้อยขอสุมาสัพพะปริวาลาลายยื่องอันเป็นของตานและเครื่องวิเศษนาตานเจ้าพายโพธิหายจากโทษกายเป็นอโหสิกรรมขออย่าฮือเป็นนิวรธรรมกรรมอันจากเป็นบาปอันจากหามลาบตั้งจันทร์ฟ้าและนิลปานในอนาคตการนั้นจักมาภายนาแก่ศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายจูผู้จูโคนจูน้อยใหญ่ใจยิ่งนั้นจงจักมีตั้งแต่ดีเลยกายะตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสันติจาปมาเตนวาอาสันติจาปมาเตนวากายะกะเมนวาวจีกะเมนวามโนกะเมนวาสันจิจาโตสังสันจิจาโตสังอติตาโตสังปัจจุปนาโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนประเคนที่ว่าพูดโยสันนิสิโนวะลาโพธิบุเลมาลังตาเสนังมหาติวิจโยสัมโพธิมาคชิอนันตัญญาโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังในติขากาลบัดนี้ก็หากเป็นวันดีพิธีอันวิเศษวันเมงก็หมดตายวันตายก็หมดปลอดเป็นยอดแห่งวันดีเหตุว่าเป็นวันอาทิตย์ที่5 เดือนมกราคมพ.ศ. 2568ตรงกับเดือน4 คืน 7 ค่ำบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายตั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีพระอธิการอธิวัตรวรยาโนภายนอกหมายมีพระหลวงพิชัยจอมใจตระกูลเป็นเจ้าเป็นประธานพร้อมทางคณะกรรมการและพ่อบ้านแม่บ้านคณะกลุ่มหนุ่มสาวบ้านตาล้อและศรัทธาพี่น้องไตจูผู้จูคน และศรัทธาตั้งวันตกวันออกขอกไตและหัวเหนือก็ได้ตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมายังทุกปาบุปาลาจาดวงดอกตั้งเข้าตอกและลำเตียนมาจำเนียงไว้เหนือคอนพร้อมจตุปัจจัยตายาวัตถุทานทั้งหลายมาตั้งไว้ต่อหน้าพระเกี่ยวเจ้าทั้ง3 ประการเนื่องในงานสืบชะตาหลวงทรงนำพระสารีริกธาตุประจำปี 2568 และฉลองตากตั้งเจ้าอาวาสวัดโพมงคลตลอดจริงได้นิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคลกับสมณศรัทธาและมูลศรัทธา
บ้านตาล้อและพี่น้องไต่ทุกหลังคาเรือนและศรัทธาตั้งวันตกวันออกที่ใดมาในงานในวันนี้จุผู้จุคนได้อยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงคือมีขอมูลสัตตาผู้ข้าทั้งหลายอุดมไปด้วยอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยะสวัฒโกพลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกคือมีติคาสุขยิ่งสัพพสิ่งมงคลโหตุสัพพตาจุมีในกาลทุกเพื่อใจทุกขโรคาพยาธิโลคาเจ็บไข้คลอดแสบไม่จูงหลีกเว้นไปเสียจากสมณสัทธาและมูลสัทธาจุผู้จุคนนั่นจงจักมีเที่ยงแต่ดีลีตั้งแต่นี้ไปนาขอสมณสัทธาและมูลสัทธาผู้ข้าทั้งหลายเพื่อหายเสียจากข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อ13น้ำ15ข้อตั้งหน้าและตามหลังของสมณสัทธาและมูลสัทธาผู้ข้าทั้งหลายประกอบไปด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามได้อยู่กำจูพระพุทธศาสนาวัดวาอารามไปใจทลาบต่อเต้าได้200 เต้าพระวาสานั้นจุงจักมีเที่ยงแต่ดีลีบาดนี้มูลสัตตาผู้ข้าทั้งหลายขออัญเชิญเทวบุตรเทวดาตนรักษาวัดวาอารามที่นี้เป็นเต้าทลาบต่อเต้าอินพรหมยมราชขุดหนักน้ำตามใจปรมัยไอส่วนนางธรณีสีกุตะอมาตนจำบุญและจำบาปตนจำน้ำญาติหมายตานตั้งมวลจุงชักชวนกันมาพัฒนาอนุโมทนาตาแล้วมาขีดเอาลายหมายเอาชื่อแห่งสมณสัทธาและมูลสัทธาผู้ข้าทั้งหลายใส่ไว้สุวรรณปตาลาภคำสนามจำจื่อไว้2 หน้ากองตาเป็นดังชายาลมเงาที่ตนตัวไปทุกภาวะชาตินั้นจงจักมีเที่ยงแต่ดีลีแม้นมูลสัทธาผู้ข้าทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปตามที่ชอบประกอบไปด้วยทางดีขอสมฤทธิ์ที่ไฟอังจุยังจุประการบาดนี้ก็ถึงกาลอันควรแล้วเราขออาราธนาพระแก้วเจ้าตั้ง3 ประการมีธรรมเมตตาปฏิฆาปรับเอากิลานาวัตถุปัจจัยไตรยทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อเป็นประโยชน์และความสุขความเจริญแก่มูลสัทธาผู้ข้าทั้งหลายคือได้สุขสบายในชาตินี้และชาติหน้าเพียงแต่ดีลีดังผู้ข้าจากเวนตามคาถาภาษาบาลีว่าอิมานิมัญญังพันเตกัปปิยาพันธานิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามาสาธุโนพันเตสังโฆอิมานิกัปปิยพันธานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะสุตินังวัตเมตานังอโหวัตเมตานังนิพพานังปรมังสุขังต่อไปให้ได้กล่าวคำถวายนะครับว่านะโมว่าเมื่อกล่าวถวายก่อนแล้วปะทีกล่าวคำถวายก่อนว่านะโมพร้อมกัน3 จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะ
สุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมของบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมของบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสาธุต่อไปจะเป็นการประเคนสังฆทานนะครับขอเรียนเชิญพ่อหลวงอนันต์อินทปานครับพ่อหลวงแล้วก็ขอเชิญแม่หลวงนวลครับแม่หลวงนวลอินทปานแล้วก็พ่อสุทัศน์โกษาพ่อหลวงพรชัยตะวันวงศ์พ่อใจโยตาแม่อุ้ยแสงอินทยศพ่อศักดิ์อินทยศแม่นวลชุมพูเทศถ้ามาได้ก็ส่งตัวแทนมานะครับเนอะแม่ป๋าอินทยศพ่ออาคมชัยมาทองนายเอ็มใส่โชคศรีนราสถาพรไม่ให้คนกันพูดของคนพ่อซักเขาพูดเลยพ่อซักพูดนะพ่อซักเขาพูดเลยพ่ออาคมชัยมาทองนะเอ็มสายโชคนายสุชาติสมบูรณ์หรือว่าพ่อเลี้ยงสมโพธินะครับนายปุ่นมนใสนายธานินกันทยัตแม่วิไลใจเมืองนายอานันต์อินทเสาครบละแม่แก้วจาใจแม่บัวลามีคณะนะครับเชิญมาประเคนกันครบแล้วเนาะครบแล้วเดี๋ยวมาละพระสงฆ์จะฮื้อปอนเตรียมลำหยาดเด้อยะถาวะลิวหาปุระปะริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาวิวาจันโทสัพพะโลกวินาศโรมาภวันวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะสัพพิติโยวิวัตโตสัพพะโลกวินาศโรมาภวันวันตรายโยสุขีกายุโกภวะสัพพิติโย
อันจันโตสัพพะโลกวินาศมันเตภวันบันตลาวะสุขีติกายุโกภวะอภิวาเจเลสนิจังวัฏฏาภะยิโนจัตตาโลธรรมะตันติอายุวันโนสุขังอลังโสอันตละโตสุขิมิโลโนโพธัสสะสะเนองโฆสุขิโตโหอิจาเบยันเตเปโสอัตตละโตสุวิโลโนโพธัสสะสะเนองโฆสุขิโตโหอิจาเบยันเตเปลาตนาตยานุปาเอนะรัตนาตยาเตสัสสะมุขโลกปยาเวลาการสันโดโจปะตะวะการตะลายาวินาสันโตอาเสสะโตสยสิทธิอังลาบังโสติภะกยังอังบาลังเจริอายุจวันโนโองกังโมติจยะสวะกวาสะจะอายุจะวะเสติภวันโตเตภวตุสัพกัลลังลังกันโตสัพพะวัตตาสัพพะโพธานุภานะสัตตาโสติภวันโตเตตุสัพพะมังกัลลังลังโตสัพพะเทวตาสัพอัมมานุภาเวนะสัตตาปฏิภวันโตเตภวตุสัพอังคัลลังลังกันโตสัพเทวตาสัพพสังฆานุอาเวนะสัตตาโสติภวันตุเตสาธุสาธุสาธุเอาต่อไปให้ได้แผ่เมตตาญาติน้ำกันเนาะเอดังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังเอตังศีลากัมมังนิพพานาโยโหนตุโนนิจจังเอตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจโหนตุโนนิจจังยังกินจิกุสาลังกาตปังกัมมังสัพเพหิอัมเหหิกาตังปุญญังอนุโมดันตุสุนันตุพนตุเยเตวะอัสสมิงทาทิคาตาทิคาโยกาสัทธาหนตุสัพพสัตตานังสุขีอาตานังปารันโตมาตาปิตาสุขิตาหนโตตุขาปามุจจันตุสัพเพยาตากาสุขหนโตตุขาปามุจจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาหนโตตุมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยากาสัพเพเปตาสุขโหนโตโตคาปามุจจันโตสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนโตโตคาปามุจจันโ
สัพเพเทวาสุขิตาหนโตตุขัปปะมุจจันตุสัพเพอาจาริยุชายาสุขิตาหนโตตุขัปปะมุจจันตุสัพพะสัมภัตตินังสมิตันตุโววันดาเมพุทธังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเทวันดามิธัมมังสัพพะเมวะโตสังฆาเมพันเทวันดามิสังฆังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมวันดามิคาโลปัญจจาริเยสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันวันดามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมวันดามิอาลาเมปัตตาสีมายังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันเมเจติยังสัพพังสัพพะทาเนสุปาติทิตาสาลีลาตาตุมาโพธิงปุณธาโลปังสักการังสัทธานาคโลเกเทวะพรหมโลเกจัมปูทิเปลังกาทิเปสาริราธาตุโยเกสาธาตุโยอาราธาตุโยเจติยังกันทาคุติงจตุลาสิติสาหัสเสธรรมขันธ์สัพเพสังปาดาเจติยังอาหังกามิสัพพะโสเอาวันตาไปตั้งหลวงปู่แล้วก็ครูบาพันก่อนเนอะวันทาเมพันเตสัพพังอปาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมตัปปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิอาหารหน้าประตังหลวงพ่อพระครูสาธุนะครับวันธาเมบันเตสัพพังอปาราทังกามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาโมเตตัปปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิเจริญโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุเจ้าลำดับต่อไปนะเจ้าเนื่องในโอกาสนะเจ้าที่ท่านพระที่วัดพระอธิการในที่วัดวรยโนนะเจ้าตอนนี้ได้รับแต่ตั้งเป็นเจ้าวาดอย่างเป็นทางการนะเจ้าลำดับต่อไปขออนุญาตนะเจ้าแต่งตั้งนะเจ้าคณะกรรมการวัดนะเจ้าของคณะกรรมการที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้มารับมอบแต่ตั้งคณะกรรมการวัดนะเจ้าโดยรับมอบจากท่านพระครูสาธุกิจนันท์นะเจ้าท่านแรกนะเจ้าขอเรียนเชิญนายเพิ่มศักดิ์วังใหม่นะเจ้าตำแหน่งวิยาวัชกรวัดพรหมมงคลตาล้อนะเจ้าวนมาเลยนะเจ้าที่เราประกาศรายชื่อไปเรียงแถวด้านซ้ายมือของบริเวณพิธีนะเจ้าแล้วก็เดินออกด้านขวามือเลยนะเจ้าทำเวลาน้อยนะเจ้าท่านที่หนึ่งนะเจ้านายเพิ่มศักดิ์วังใหม่ท่านที่สองนายสมเพชรมโนเพียวนะเจ้าท่านที่สามนะเจ้าพระหลวงอนันต์อินทปานนะเจ้าท่านที่สี่พ่อหลวงพรชัยเจ้าวันวงศ์ท่านที่ห้าพ่อธรอินทปันท่านที่หกพ่อมอยโยตาท่านที่เจ็ดพ่อหลวงจรัสศรีสุภาท่านที่แปดพ่ออุดมภักดีท่านที่เก้าอาจารย์ประกิตจอมแปลงท่านที่สิบนายนิรันดร์พรหมเสนท่านที่11พ่อหลวงวิชัยจอมใจตระกูลเข้าด้านซ้ายมือออกด้านขวามือวนไปเลยนะเจ้าห้ามเซนแล้วกับเดินก้อยๆเดินไปด้านขวามือนะเจ้าห้าไปเลยเจ้าห้าไปเลยเจ้าออกขวามือเลยเจ้าวนขวาเลยนะเจ้าท่านต่อไปนะเจ้า
พ่อสงัดสุรินทะนะเจ้าท่านต่อไปพ่อสายันวงสิงห์ท่านต่อไปพ่ออาคมชัยมาทองท่านต่อไปแม่ปทุมวังไม้ท่านต่อไปนางปทุมนางยุพินจินยสุขท่านต่อไปนางสาวพัชรนันท์หมอกมาเมินท่านต่อไปนางสาววรพรทองเทพท่านต่อไปนายชัยวิชิตอินคำท่านต่อไปนางวิรันตีเงินโสมท่านต่อไปเลยบ่ต้องกังวลชื่อนะเจ้าห้าปลักกลับไปเลยนะเจ้าท่านต่อไปผู้ช่วยเกียรติศักดิ์กาวิโทท่านต่อไปพ่อดวงจันทร์สิทธิกิจท่านต่อไปนายกรุงศรีวิชัยท่านต่อไปนายศักดิ์อินทยศท่านต่อไปนายนครสุขศรีทองท่านต่อไปนายวินัยเงินโสมท่านต่อไปนายสุพจน์บุญตันลำดับต่อไปพ่ออรุณศักดิ์หมีคณะไม่ต้องกังวลชื่อนะเจ้าวางรับไปเลยนะเจ้ารับจากแล้วก็ไปเลยต่อไปท่านต่อไปนะเจ้าพ่อทองสุขอินทยศแล้วก็แห่งท่านนางเหนือสุชาศรีนาราสรพรลำดับสุดท้ายนางวฤทัยวานม่วงนะเจ้าครับขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าเป็นประชันเพลนะครับแล้วก็เดี๋ยวนายกก็ค่อยอูเนาะพระคุณเจ้าเป็นประชันเพลก่อนขอกราบสวัสดีนะครับขอน้อมเรียนเชิญท่านนายกว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์กาวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยรอของเราได้อูจากกับพี่น้องบ้านเฮาสักเล็กน้อยนะครับผมขอกราบเรียนเชิญครับครับกล่าวนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์นะครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยน้อยเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนะครับพระเถระนุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์นะครับกราบสวัสดีท่านสสนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณนะครับท่านสสเกตเก้านะครับสสของพี่น้องบ้านเฮานะครับก็กับผมว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์กาวังครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับท่านสสนะครับได้มาร่วมกิจกรรมงานนะครับ2 งานนะครับคืองานส่งน้ำพระธาตุแล้วก็งานฉลองตาตั้งนะครับเจ้าคณะเจ้าอาวาสวัดนะครับพระพรหมมงคลต้าล้อนะครับวัดพระพรหมมงคลต้าล้อนะครับเป็นวัดที่19ของตำบลดอยหล่อเฮานะครับตรงกับหมู่บ้านเลยนะครับขออนุญาตกลับเรียนอีกครับปีงบประมาณ2568ที่จะถึงนี้นะครับคือเข้ามาได้ปัจจุบันแล้วครับทางท่านสสนะครับโดยกลุ่มพี่น้องชาวบ้านนะครับบ้านต้านล้อบ้านดงประหวาบ้านห้วยทรายบ้านไห่บนนะครับบ้านหมู่15บางส่วนนะครับที่ขอฮับงบประมาณสถานีสูบน้ำด้วยพลังไฟฟ้าคือสถานีสูบน้ำต้านล้อนะครับอ่างห้วยทรายนะครับใช้งบประมาณในปี2568งบประมาณทั้งสิ้น69 ล้านนะครับโดยการประสานงานการดึงงบประมาณจากท่านสสนเรศธรรมรงค์ที่พระคุณของเฮานะครับดังนั้นนะครับในนามพี่น้องของคนตำบลดอยหล่อนะครับพี่น้องที่ได้รับประโยชน์จากน้ำสถานีสูบน้ำต้านล้ออ่างห้วยทรายนะครับขอบพระคุณท่านสสเป็นอย่างสูงนะครับที่เอื้อเฟื้อกับเกษตรกรในเขตพื้นที่บ้านเฮานะครับก็รู้อยู่ว่ามะม่วงมันก็แปลงปัตตานีนะครับดังนั้นขอพี่น้องบ้านเฮาตบมือขอบคุณท่านสสครับนะครับครับเป็นสสที่ทำงานเพื่อพี่น้องชาวบ้านเฮาเยอะนะครับสถานีปีนี้111 ล้านนะครับไอ้อุ้นไอ้จะปล่อยอย่างเงี้ยไอ้พบปากกันหน่อยพบปากกันหน่อยเป็นยังครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานนะครับวันนี้โรงทานของแม่บ้านเราเป้านะครับเนาะเพิ่นเอาขนมเส้นมาเลี้ยงนะครับเท่าหลาย10 กิโลนะครับเนาะกินขนมเส้นกันลูกชิ้น1ก็มีนะครับเนาะแม่บ้านเราเป้านะครับเด้อวันนี้เพิ่นได้มาร่วมพี่น้องตะล้อเฮาเนาะเอาโรงทานมาตัว
ตึงลูกกินนึ่งตึงขนมเส้นนะครับเรียนเชิญมากินได้นะครับเนาะครับวันนี้ขอประกาศในนามเพิ่มเติมนะครับครอบครัวนางปฐมวังใหม่บ้านตะล้อ100 บาทนายอนุสรณ์ใจพยัคฆ์บ้านตะล้อแหม100 บาทนะครับน้องให้บอกตู้ไปทำพันได้บอกครับสำหรับใบกาตั้งนะครับชื่อถ้าบรรพเจ้าของท่านเอามาแลกกันที่นี่นะครับเนาะอันนี้ครอบครัวของนายทวีศักดิ์นางจารุณีใจใหม่แหม100 บาทรายชื่อภายที่มันบัดตรงกับที่เปลี่ยนของท่านก็เอามาแลกกันที่ผมนี่ได้นะครับเนาะถ้ามันบัดตรงกันอาภาจาปูจาน้ำเขามีสปล่อยก็มาปูจาได้เนอะแล้วแต่กำลังทรัพย์ของท่านนะครับท่านที่ยังบ่ได้ส่งน้ำพระธาตุเตื้อก็ได้เชิญมาปูจาเอาน้ำเขามีสปล่อยที่แม่บ้านได้ครับในโอกาสนี้นะเจ้าเนาะทางคณะสถาวัดพรหมมงคลต้าล้อของเรานะเจ้าต้องขอบคุณท่านสสนเรศ ธำรงทิพยกุลท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในดอว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กับวังแล้วก็ท่านว่าที่สจคนใหม่ของเรานะเจ้าท่านธาดาพงษ์สินใจนะเจ้าผู้สมัครหมายเลข2พรรคเพื่อไทยนะเจ้าวันนี้เพิ่งมาร่วมงานทุกคนทุกท่านและท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในดอทุกท่านและตลอดถึงเจ้าหน้าที่นะเจ้าที่มาสนับสนุนนะเจ้ากิจกรรมในวันนี้แล้วก็มาร่วมงานตัวจะไปลืมนะเจ้าภาคกลางวันเรากินข้าวร่วมกันเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายไปพักผ่อนภาคกลางคืนขอเรียนเชิญทุกท่านนะเจ้าท่านสปต.ท่านนายกนะเจ้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอเรียนเชิญนะเจ้าตอนนี้ถ้าเรียบร้อยแล้วนะเจ้าขอเรียนเชิญร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะเจ้าแล้วก็ขอบคุณโรงทานนะเจ้าทุกโรงทานบอกว่าจะเป็นพี่น้องต่างบ้านเราเป้านะเจ้าแล้วก็พี่น้องคณะสถานะเจ้าห้างหุ้นส่วนจำกัดเพียรทองอินเตอร์ฟู้ดนะเจ้าแล้วก็ทุกท่านตัวนะเจ้าเดี๋ยวเขาเตรียมไว้ให้ละเจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะตอนนี้นะเจ้าแม่บ้านเตรียมกับข้าวนะเจ้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าเชิญร่วมรับประทานอาหารตัวกันก่อนนะเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าครับสำหรับโซเฟอร์นะครับที่ขับรถไปส่งพระสงฆ์นะครับก็เรียนเชิญไปกินข้าวตั้งในได้นะครับเนาะทางแม่บ้านเพื่อนได้เตรียมขันข้าวอย่างที่ในศาลานะครับเนาะโชเฟอร์นะครับแล้วสำหรับชื่อใบตาตั้งของท่านถ้ามันบัตรถูกก็มาเปลี่ยนนี่ได้นะครับอันนี้ของอุดมภักดีนะครับท่านได้ของฝ่ายไปเอาของท่านนี่นะครับอุดมภักดีครับอุดมภักดีเอาพ่อบ้านแม่บ้านเฮาแล้วก็เยาวชนเฮานะครับเนาะขอช่วยกันไปจัดโต๊ะกันช่วยกันจัดโต๊ะกันเนาะเดี๋ยวเพื่อจะได้นั่งกินข้าวกันเนาะครับวันนี้ก็ขอประกาศรายนามเพิ่มเติมนะครับครอบครัวของนายปิยะสุราใหม่นส.ชมพูนุชอินทสุข100 บาทตอนนี้นะเจ้าเนาะโต๊ะที่เฮาปูผ้าเรียบร้อยแล้วนะเจ้าที่หน้าพระเจ้านันใจขอเรียนเชิญนะเจ้าท่านสสท่านนายกท่านผู้สมาชิกแล้วก็ท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านเชิญร่วมรับประทานอาหารร่วมกันก่อนนะเจ้าตอนนี้แม่บ้านเฮาเตรียมโต๊ะด้านหลังคือกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้นะเจ้าเชิญที่หน้าพระเจ้าทันใจได้เลยนะเจ้ากินอาหารร่วมกันก่อนนะเจ้าท่านนายกท่านสจนะเจ้าท่านสสนะเจ้าแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติและพ่อหลวงทุกหมู่บ้านนะเจ้าและที่สำคัญแขกผู้มีเกียรติของเฮานะเจ้าคุณป้าวันลาหอยแก้วนะเจ้าแล้วเฮียสำราญนะเจ้าคุณจิราพรพึ่งจิตประภัยนะเจ้าเชิญร่วมรับประทานอาหารเชิญด้านหลังนะคะทานข้าวด้วยเจ้าครับวันนี้ก็มามีนายธนกิจอลิชานะครับก็ได้มาหอมโต๊ะจะแต่แหม100 บาทนะครับเนาะอันขนมเส้นตังหลับเป้าเนี่ยเพื่อนว่ากินแล้วรับเนอะกินแล้วก็จะเป็นเส้นเป็นสายเนาะ
ลูกจีนก็มีเนอะวันนี้เอาลูกจีนมาเลี้ยงเท่างานมีข้างหน้าจะเอาแม่จีนมาเลี้ยงกันมาขนมเส้นเพิ่นว่ารับรองว่าลำแน่นอนเลยมั้ยครับก็ขอเลยเชิญตังผู้นำนะครับเนาะตังผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตังสอบตตังท่านสสหน้าเลศทำรงวิทยาคุณนายกนะครับแล้วก็สจเฮาเนาะท่านธาดาพรหมเสนใจแล้วก็หลายๆท่านนะครับเชิญกินข้าวกันที่หน้าพระเจ้าทันใจนะครับ
เจ้าพี่น้องเฮานะเจ้าเนาะคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับการแต่งตั้งนะเจ้ากินข้าวแล้วนะเจ้าขออนุญาตเอาตาสร้างของทุกท่านนะเจ้าทุกคนมาถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกกับท่านเจ้าวาดเฮาตัวนะเจ้าเนาะเจ้าประเดี๋ยวถ้ากินข้าวกินน้ำอินเรียบร้อยแล้วนะเจ้าบัดนี้ปิกกันเถื่อนนะเจ้าเฮาร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะเจ้าแห่งครั้งหนึ่งนะเจ้าครับก็มีรายนามเพิ่มเติมนะครับนี่ครอบครัวของนายวันลบอินทยศนะครับบ้านตะลอแถม100 บาทนะครับครับฝ่ายที่ยังบ่ได้ส่งน้ำพระธาตุตอนนี้แม่บ้านลดราคาเนอะเหลือ3 ขวดซาวน้ำเขามีส้มปล่อยเนาะแต่เจ้าขวดซาวไม่ได้ลดราคาละ3 ขวดซาวจนเนอะมาบูชาได้ ตอนนี้เหลือ3 ขวดซาวเนาะถ้าบ่ายไปให้เหลือ4 ขวดซาว โต้ขนมเส้นตังเหล่าเป้าเพื่อแต่งลำเลยเสี่ยงมดเนาะแม่บ้านตังเหล่าเป้าเพื่อนเรียกของกินลำเนาะบนเรือเลยนะขนมเส้นนะท่านลูกชิ้นก็ถ้าจะบนเรือละเนาะโอ้ลูกชิ้นก่อนลำขนมเส้นก่อนลำเนาะขอให้ได้บุญได้กุศลเหมือนกันทุกคนครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเนาะวิปันมาเฮกาปันได้นึกสิ่งใดก็ขอสมดังคำมุ่งมั่นปรารถนาเนอะให้บ้านเราเป้าผู้คนที่มาวันนี้เนาะขอจบดีปีใหม่ผู้คนนะตอนนี้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมเนอะโรงทานก็เปิดแล้วนะปกพี่น้องไตหัวหน้าพี่น้องไตนะวันนี้โฮงทานมีนักมีหลายก็อาจารย์ก็เวนทานม่วนก็อาจารย์ก็นานสมเพชรขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรตินะเพราะว่าจะเป็นท่านสสนเรศก็ดีหรือว่าตามท่านนายกว่าที่สจแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านพี่น้องต่างหลายปิงโดยวังผาง
แต่พอต้องฟังในวันนี้นี่เพิ่นมีงานวันข้ามเด้อบึดมีย้อนยุคมีย้อนยุคดนตรีคณะทูเมกเกอร์อย่างแต่ก็เดี๋ยวกินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วไผ่ยังบ่ได้แสดงมุทิตาจิตกับท่านอาจารย์อธิวัตรวรยาโนก็ได้จุดดื้อสถานดื้อลุงไทยไอศครีมมาแล้วจ้าเป็นโรงทานเขาปัจจัยเพิ่นมาขายด้วยดินะปัจจัยโฮงทานด้วยลุงไทยไอศครีมต้องขอบคุณทางป้อมมอยด้วยเนอะโยตาถวายการต้อนรับโหวัดโอวาผู้วัดผู้วาโดยคณะแห่กองเขาโดยนึกโดยกันน้ำของพ่อสุทัศน์พ่อสุทัศน์นี่แห่กันแห่กองอันนี้ขนาดเอาจ้างฟ้อนมานะจ้างฟ้อนก็มีบ้านเฮาเนี่ยฟ้อนอีกก็ก็เอาไปฟ้อนพุ่นเมืองฝางพุ่นฟ้อนปักกลางเจริญโดยปักกลางเจริญก็จะมีงานเข้ากลับอยู่นึกในวันที่10 ถึง 12ก็ไปร่วมกินร่วมทานด้วยกันวันนี้นะฮะคณะสงฆ์ในตำบลและก็ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจันนันท์ประธานสงฆ์ก็ได้จำเริญพระพุทธมนต์ได้สืบชะตาท่านเจ้าอาวาสก็ดีคณะศรัทธาญาติโยมตึงวัดตึงบ้านหมดด้วยเพราะว่าเปิ้นโยงได้โยงสายไปกูบ้านกูจองได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ทับขวัญวันปีใหม่นะเป็นที่เรียบร้อยแต่กันเนาะแต่ก็เดี๋ยวหลังจากกินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วไผ่ยังบ่ได้สละสลงส่งน้ำก็เจอเนอวันนี้พระหลวงสุกว่าวันค่ำเนอะพอจะมาปูจานะตัวเบิ่งมะแรงบ่ละดีบ่ดีมะแรงบ่จะมีแห่จะมีเทคมาก็บ่ฮู้ดอกเดี๋ยวกินข้าวตอนแล้วนี่ไผ่จะปูโจมปูจานน้ำขมิ้นส้มปล่อยน้ำอบน้ำหอมสุกันโทอามิโรตากะก็เจิญไดเนอร์สละสลงส่งน้ำพระธาตุประจำปีนี้เป็นกรณีพิเศษเฮาได้ฉลองการตั้งท่านเจ้าอาวาสโดยปีหน้าก็มีกู้ปีด้วยเพราะว่าการสืบชะตานี้มีประจำทุกปีแล้วขอบคุณทางคณะสงฆ์แล้วก็ทางท่านตัวพี่หนุ่มทีมงานวัดไฟหินโดยเนอะแล้วก็พี่หนานด้าทีมงานของวัดไฟหินเพิ่นได้มาถ่ายทอดเสียงตึงภาพตึงเสียงในเมตตาธรรมมาจากพระครูสมงวิสุวัฒน์วรกิจโจพร้อมกันนั้นก็ต้องขอบคุณทางท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยวัดบรรพตสถิตตัวนะครับเนอะที่ได้มาห่วมแต่คืนแล้วก็มานอนเนี่ยแต่วานี้มัจฉากาชาเป็นที่ละเมาเอาใจคนนักคนไหลรถถีบปิวไปแล้วอันเก็ดขวบได้รถถีบพี่นะกินข้าวก่อนลำกันเนาะแม่ไอติมนี่ก็มาซื้อเอาเนอะไอติมสวยก็มีของลุงไทยไอศครีมอาจจะเมาเป็นโครงการก็ได้ด้วยโดนลุงไทยว่าน่ะ ขอบคุณครูบาผลโดยเนอร์ปิยธรรมโมวัดวังผางวัดเก่าวัดเดิมเอาเด้อจ้าล้อแต่ก่อนก็ขึ้นกับวัดวังผางหลายปีนี่นะข้ามสะพานไปก็ถึงวัดแล้วครูบาก็มีอย่างก็แผ่บุญมาขอบคุณพ่อล่ามเอกด้วยดูพ่อล่ามเอกเขา
วันนี้ผมล่ามเองว่าวันนี้พิเศษนะทุลุงอย่างพิเศษยำแมงมันแมงมันจ่อมขาดเสลียมว่ะป้ามอยว่าขาดเสลียมไปดูนอกจากนั้นนี่ตังท่านอาจารย์วันใหม่ทุพี่หลวงสมปานเจ้าวัดเพิ่นรับตำแหน่งแล้วเพิ่นก็ยังมีเมตตาแต่ว่านี่เสี่ยงแดมปันฝ่ายเสี่ยงอะไรยังก็เสี่ยงงานเลี้ยงไอติมญาติโยมเอามามุทิตานี่เนอะพยายามได้มาอีแม่มาเกณฑ์เอาปิดเพลงกรรมอดีตปิดเพลงเอาไหมฮะนึกว่าจะขึ้นเปิ้นเอาไม้ว่าหมอเราบอกให้สู้ไม้หรือเปล่าแสดงมุทิตาจิตเนอะไหวโอ้ยตำมนูนี่เหลือนักนะโอ้ตำมนูล้ำนะโอ้เหมาะลาบป่าตำมนูล้ำได้ไหมกะได้กะลาบป่าก่อนล้ำกะมักไปมักมันสาธุขอบคุณเนอะคณะเอาสัญญาณจะได้ดูย่างประกาศว่าตุปี้วันใหม่ว่าขอนิมนต์ตุปี้นมแล้วก็ท่านพระมหาสมชาติจะไปฟังปิกตัวเนอร์อีดูเพื่อจะถวายซองเฮ้ยนะการลดกาลาเดินทางมาก็ไกลนะท่านมหาก็จากลำปางมาก็เนี่ยตัวพี่หนุ่มก็ว่าวัดไฟหินเมื่อก่อนนะวันที่18-19จะไปถ่ายทำพุ่นกองไทยจะไปที่วัดแม่ห้องไคร้ของครูบาแดงเนอะพระครูชลทานพิทักษ์โอ้ลำแต่ไอติมของลุงไทยนี่มันได้ธรรมดานะเพิ่นเอาไปแขวนเพชรเลยนะเหมาะ วันนี้เพิ่นทำเองผลิตเองเพื่อใส่เครื่องเทศด้วยน้อยให้ทุกเอาเครื่องเทศใส่น้อยหนึ่ง ในตอนนี้ทางตุบินุมว่ายังถ่ายทอดเสียงอยู่เนอร์นี่นะยังถ่ายทอดเสียงอยู่เดี๋ยวรอพ่อหลวงซุปเพิ่นได้กินน้ำเลยมั้งพ่อหลวงวิชัยจอมใจตระกูลที่ไหนมาขอบคุณพี่น้องต่างบ้านท่านนายกเขาเจ้าของภาพพ่อหลวงวันเพิ่งกินข้าวอยู่เป็นอย่างกันเดียวพ่อหลวงซุปไปก่อนแต่กี้ว่านามสกุลเปิ้นพิษนะพ่อหลวงจรัสศรีสุภาเนาะแต่เจ้าว่าศรีกุลนะมันไปอยู่ทางปุ่นพ่อหลวงพ่อหลวงนานซุกเนี่ยง่ายดีพ่อหลวงจรัสศรีสุภาพ่อหลวงรุ่นแรกที่สร้างวัดตั้งวัดด้วยพ่อหลวงเขานะก็เดียวนิมนต์พ่อหลวงแล้วนิมนต์ว่าขอเชิญพ่อหลวงขอบคุณแทนก่อนแล้วกันครับในนามตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องบ้านตะล้อของเราทุกหลังคาเรือนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณตังท่านสสนเรศธรรมลงทิพยกุลนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กับวังแล้วก็ท่านสจเขาเนาะท่านธาดาพรหมเส้นใจแล้วก็ท่านรองนายกบุญมีเมฆโพธินะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับบอกว่าจะเป็นหมู่20หมู่8หมู่23นะครับหมู่7นะครับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านแล้วก็สอบตทุกท่านนะครับทุกหมู่บ้านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับพี่น้องบ้านตะล้อของเฮานะครับวันนี้เฮาก็บอกมีอย่างจะมอบให้นะครับในการน้ำจิตน้ำใจนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ทุกท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานบุญสืบชะตาวันนี้นะครับจะได้ก็ดีขอให้ทุกท่านนะครับเจริญในหน้าที่การงานนะครับขอให้ได้เป็น
สอบตกันทุกสมัยนะครับสำหรับท่านสสก็ให้ได้เป็นสสตลอดไปนะครับแล้วก็ท่านนายกก็เป็นนายกตลอดไปนะครับท่านจจก็ให้เป็นสจตลอดไปนะครับเนาะครับแล้วก็ท่านเฮียสำราญตัวของครอบครัวของท่านนะครับแล้วก็เจวลาหอยแก้วแล้วก็พี่น้อง10 ชาวบ้านนะครับบอกว่าบ้านวังคำป้อมวังผางนะครับตะโจกดงประหวายห้วยทรายให้บนห้วยเปายงนะครับหลายๆบ้านแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องบ้านเหล่าเป้านะครับวันนี้ป้นขอมากันนักกันหลายแล้วก็ได้นำลงทานเป็นขนมเส้นกับลูกจิ้นมาเลี้ยงตัวนะครับวันนี้ก็ในนามตัวแทนพี่น้องบ้านตะล้อก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเขาบอกมีอย่างฮือนอกจากจะมีน้ำจิตน้ำใจและคำอวยพรนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับถ้าเดินทางกลับก็ให้เดินทางกลับด้วยความสุขสวัสดีนะครับก็ขอให้ฮิปันมาให้กาปันได้นะครับนึกคิดสิ่งใดก็ขอสมดังกรรมมุ่งมาปรารถนาก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองผู้คนครับครับอันนี้ก็หมายมีครอบครัวของพ่ออุ้ยจันนะครับเนาะแม่อุ้ยบัวคำเนาะชัยยองเนาะบ้านบางผางนะครับนี้พร้อมครอบครัวเนาะเพื่อนได้มาหอมแถม100 บาทนะครับเนาะบุญใดกุศลใดนะครับที่เราได้ทำร่วมกันนะครับบุญนั้นก็ขอให้ตอบสนองครอบครัวของท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกันคู่คนนะครับเนาะมีลูกก็ให้ว่านอนซอนง่ายนะครับขอมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนะครับเนาะครับเราขอได้ทำการสืบชะตาหมู่บ้านสืบชะตาหลวงนะครับเขาได้ทำมากันก็หลายปีแล้วนะครับโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อเฮาก็คือเป็นการส่งน้ำพระธาตุนะครับเนาะพอส่งน้ำพระธาตุนี่มันเป็นประเพณีได้แต่การสืบชะตานี่มันเป็นประเพณีไม่ได้นะครับเนาะพวกน้องการสืบชะตานี่มันเป็นความเชื่อของแต่ละชุมชนนะครับแต่ละหมู่บ้านแต่ละคนนะครับเนาะงบประมาณต้องเอาไปลงเกี่ยวกับส่งน้ำพระธาตุนะครับมันต้องหลีกเลี่ยงในทางกฎหมายนะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณตังพลรัฐตัวเดอร์พี่น้องบ้านเราเป้านำทีมโดยพลรัฐเขาก็แสงดาวเขาที่ได้มาช่วยกันติดไฟเนาะติดไฟจนแจ้งเหลืองนะครับเนาะพดไปเถอะกลางขัวบนเนาะขนมเส้นวันนี้ลำเนอะขอชมเนาะแต่เขาไม่ได้กินนะ ลูกชิ้นเนี่ยเขาได้กินละเขาว่าลำเขาว่าลำหน่อยเผื่อเขาเมาอู้เขาเดียวพอยมามีแล้วเรียกหมดแล้วเนี่ยครับคนเฮาเนาะก็อู้กันแต่พ่องเล่นพ่องแอลำไปก็เป็นหน้าเข่งเหมือนกันต้องประมุ่นเนาะคนว่าตลกกกฮาแทรกเข้าไปก็เฮ้ยได้ไข้หัวกันได้ยิ้มกันเนาะคนเฮาคนว่ายิ้ม1 เตื้อเนาะอายุยืน1 ปีนะครับยิ้ม2 เตื้อก็2 ปีนะครับถ้านั่งยิ้มมันค่ำก็พอเนอพงยาส่วนปรุงว่าเป็นที่จังโอ้ไหวแล้วเอาปพลต้องเอาไปนะยิ้มมันค่ำเนี่ยตัวไฟตัวมันนะพงยาส่วนปรุงสำหรับโคศกเขาว่ามันอู้ดีนะแม่นแล้วครับคนอู้ดีบ่มีตังเนี่ยว่าคนเสียงดังตังบ่ได้มีว่ามันอู้ดีแต่ว่ามีตังเสียงดังนี่ตังมันมีก้อยเอกบนเอกทีมน้ำบนเวลามันสอบก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนาะการถ่ายทอดเสียงโดยการอำนวยการของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจได้เมตตารับสัญญาณถ่ายทอดเสียงไปในคลื่นสีขาวตั้งแต่เวลา7 นาฬิกาจนฮอดขณะนี้
ก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจและทีมงานถ่ายทอดสดของท่านอาจารย์หนุ่มทุกปีหนุ่มพร้อมกับลูกเนนอีก2 รูปคนนั้นผู้ติดตามขอบคุณกับศรัทธาสาธุชนคนดีทุกท่านทุกคนพี่น้องศรัทธาบ้านท่าล้อวัดพรหมมงคลท่าล้อที่ร่วมโดยช่วยการจัดงานนี้เป็นที่บรมวลเรียบร้อยและศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองทุกท่านทุกคนที่ได้ติดตามรับฟังรายการได้โทรมามาจาแสดงความอนุโมทนาสาธุการมาเอาละเวลาก็จะได้คืนเวลาให้กับตังสถานีต่อไปในนามของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วันใหม่อธิวัตรวรยาโนเจ้าอาวาสวัดพรหมมงคลท่าล้อที่ได้รับการแต่งตั้งได้รับใบตราตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เสร็จงานแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านเป็นอย่างสูงขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนคนดีทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่านทุกคนปีใหม่นี้เจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจุเนื่องจุปการนั่นจงจังมีเตี่ยงแต่ดีลีจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลัง